สวัสดีครับผมมายภาคภูมิครับอายุ32ปีครับแต่ผมยังอยากจะสร้างความสุขให้คนอื่นและคนรอบข้างอยู่ครับสวัสดีครับอโปณัฐวินครับ30แล้วครับ30ยัง fresh 30ยังจ๋อยเรื่องจ๋อยของคนแจ๋วสวัสดีครับใหม่สวัสดีครับขอบคุณมากๆนะครับในที่สุดเราก็ได้กลับมาเจอกันอีก1ครั้งในช่วงเวลาที่เติบโตขึ้นแล้วก็ตรงคอนเซปต์รายการเป๊ะมากๆ30ยังจ่อยนะวันนี้เราลองดูความจ่อยและความแจ๋วของทั้งคู่ที่เกิดขึ้นในช่วงใกล้ๆอายุประมาณนี้ขอเริ่มที่อโปก่อนเพราะว่าเพิ่งเป็นมือใหม่ในโซนนี้สุดๆนะครับอายุเพิ่งจะ30ปีไปเลยโปเขียนไว้ว่าสิ่งที่เพิ่งค้นพบคือการชั่งเลือกแล้วก็ใส่ดอกจันเอาไว้ว่าวงกลมสิ่งนี้คืออะไรครับก็ไม่เคย30เหมือนกันเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกตอนนี้ใกล้ๆตอนนี้มันเป็นไงบ้างอ่ะ30คือเหมือนเพิ่งมาค้นพบว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตที่เราเติบโตมาแบบเรามีนิสัยหนึ่งที่เราติดตัวตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้แต่วันนี้มันชัดมากจนเราตอบตัวเองได้ว่านิสัยก็คือความช่างเลือกเราจะถามตัวเองเสมอว่าอันนี้เราชอบไหมอันนี้เราชอบไหมอันนี้เราชอบไหมสมมุติว่าเพราะผมเป็นเจ้าของห้องเนี้ยแล้วผมจะเลือกของสักชิ้นหนึ่งมาตั้งผมว่าคงจะเลือกโซฟาแบบนี้เมื่อกี้ที่เราคุยกันว่าแบบโซฟาตัวนี้มันดูเหมาะกับห้องนี้ด้วยสีคือเหมือนสีมันมีหลายเฉดแต่ผมชอบเฉดนี้เข้ากับสีน้ำเงินเฉดนี้ที่ตั้งอยู่ตรงนี้กับแสงแบบนี้อะไรเงี้ยคือผมเป็นคนแบบนั้นเราช่างเลือกมากขึ้นพร้อมๆกับอายุที่มากขึ้นไหมครับช่างเลือกมากขึ้นเราช่างเลือกมากขึ้นและเราสามารถเลือกได้มากขึ้นเมื่ออายุมากขึ้นไหมครับด้วยครับมันแบบอย่างปัจจัยที่ทุกคนรู้กันมันเรื่องแบบเรื่องการเงินเรื่องสติปัญญาเรื่องประสบการณ์ชีวิตความผิดพลาดต่างๆเนี่ยมันเลยทำให้เราช่างเลือกได้เรียกว่าคมขึ้นสำหรับตัวโปนะครับวงกลมที่วงเล็บไว้มันคือแบบมันคือเรารู้ว่ามันสิ่งที่เกิดขึ้นทุกอย่างในชีวิตอะมันจะวนเป็นวงกลมมุดวันนี้เรามีความสุขมันไม่ได้แปลว่าพรุ่งนี้เราจะมีความสุขไหมคือสิ่งที่เคยเจอมันไม่ได้เป็นมันก็ไม่ได้ทุกข์ไปตลอดหรือตื่นเต้นเสียใจหรืออะไรก็ตามมันก็จะวนอย่างเงี้ยคือพอมันผ่านไปปั๊บมันก็จะกลับมาสุขใหม่มันก็วนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรารู้สึกถึงลูปนี้วงกลมนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับรู้สึกถึงมันมาตลอดปะรู้สึกถึงมันมาตลอดแต่ว่าพอช่วง30อะรู้สึกชัดขึ้นเพราะประสบการณ์หลายๆอย่างให้เราเจอแหละเนาะมันก็เป็นมูดแบบนั้นปะเราก็จะเจอลูปที่มันแบบมีความสุขมีความทุกข์ซักเซสบ้างกราฟขึ้นกราฟลงบ้างอยู่ตลอดเวลาขอบคุณครับมาครับเราขอเรื่องเมื่อกี้ก่อนความช่างเลือกของอโปครับมองเห็นเรื่องนี้ยังไงบ้างและเขาบอกว่าในช่วงนี้เขาดูเลือกได้คมขึ้นนะเลือกได้คมขึ้นจริงๆถ้าพูดถึงเรื่องช่างเลือกผมว่าตั้งแต่รู้จักเขาวันแรกในคือจริงๆเรารู้จักกันประมาณเกือบ10ปีที่แล้วมันเห็นง่ายๆเลยตั้งแต่เวลาแต่งตัวเวลาไปช้อปปิ้งช่วงแรกๆจะมีเวลาเยอะหน่อยก็ไปช้อปปิ้งของวินเทจของอะไรอย่างเงี้ยผมก็ได้ความรู้ในการช้อปปิ้งแบบของวินเทจที่เป็นเสื้อผ้าเยอะมากจากเขามันเกิดจากที่เขาช่างเลือกเขาจะรู้ดีเทล1 2 3 4 5 6แล้วก็มันก็ส่งผลเห็นได้ชัดมากในตอนถ่ายงานตอนถ่าย Kin Porsche The Series ในตอนถ่ายงานอื่นๆเขาจะเป็น selective มีความ selective จัดอยู่แล้วแต่ว่าใช่ความคมความพอดีในวิธีการเลือกแล้วก็เรื่องที่เลือกเนี่ยมันจะเห็นได้ชัดขึ้นพอเขาโตขึ้นก็คือตอนเนี้ยที่ใกล้30ครับแล้วเรื่องการช่างเลือกของไมล์นะครับมากขึ้นคล้ายๆอโปมั้ยหรือว่าแตกต่างกันคือผมเป็นคนที่ผมจะชอบบอกคนอยู่แล้วว่าผมถ้าเลือกคือผมเลือกแบบเลือกเยอะจริงๆถ้าผมไม่เลือกคือชิลส่วนใหญ่ผมจะเผยด้านชิลให้คนเห็นมากกว่าเพราะว่าสำหรับผมเองเวลาอยู่ในสังคมหมู่มากบางทีถ้าเราประนีประนอมได้ก็ดีมันก็ง่ายกับคนหมู่มากนะครับแต่ถ้าวันที่เราต้องจัดการต้อง select อะไรเนี่ยโหผมจะเลือกเยอะมากผมเป็นคนคิดเยอะผมเป็นคนละเอียดแหละครับโอเคอันนี้คือสิ่งที่จะเป็นอาจจะต่างจากโปที่โปอาจจะแบบมีคน selective ชัดเลยของโปคือเลือกกับทุกเรื่องเนาะแล้วก็ละเอียดกับมันไปทั้งหมดเลยใช่ป่ะของไมล์ก็คือถ้าเลือกไหนเลือกแล้วว่าจะเลือกเนี่ยก็จะแบบละเอียดเลยใช่ก็จะละเอียดเลยถ้าเพื่อนผมคนที่รู้จักผมแล้วในสายอะไรก็ตามที่เราทำด้วยกันในเวเฉพาะเนี่ยเขาจะรู้ว่าโอ้โหคนนี้
มันลึกมันเนิร์ดในเวนั้นๆเนี่ยมันก็คือการที่เราเลือกอะไรที่มันละเอียดแหละครับอย่างเช่นถ้าสมมติเป็นเรื่องกีตาร์เรื่องกีตาร์เรื่องอะไรก็ตามที่ผมกำลังสนใจอยู่หรือว่าเรื่องการจัดการคนก็ตามสมมติงานที่บ้านอย่างเงี้ยถ้าเป็นงานที่บ้านผมจะไม่ค่อยประนีประนอมเหมือนงานบันเทิงมันจะเป็นอีกแบบจะดุจะเห็นอีกแบบจะเห็นอีกไซส์นึงซึ่งก็จะเฉพาะงานอยู่ดีครับว่าเรากำลังทำอะไรอยู่โอเคย้อนกลับมาที่อาโปนิดนึงครับแล้วถ้าเป็นกับเรื่องการทำงานการแสดงหรือว่าอะไรพวกเนี้ยเรื่องของการเป็นคนช่างเลือกมันจะมาอยู่ในตัวเราอยู่ในสมการการคำนวณของเราขนาดไหนอ่ะการเลือกรับเรื่องหรือว่าการพัฒนาบทพัฒนาตัวละครอะไรพวกนี้เราไม่แน่ใจว่าไอ้นิสัยการช่างเลือกของโปอ่ะมันถูกเอาไปพัฒนาต่อยังไงได้บ้างไหมเพราะว่านิสัยนี้น่าสนใจดีนะสำหรับเราครับโปก็จะมันย้อนกลับไปตั้งแต่เริ่มทำงานวันแรกว่าเราได้ทำอะไรไปแล้วบ้างแล้วสิ่งที่เราทำอ่ะมันได้ให้อะไรใครบ้างมันได้ฝากอะไรไว้บ้างอะไรเงี้ยแสดงว่านอกจากเลือกว่ามันชอบไม่ชอบเหมาะกับเราหรือไม่เหมาะเราเลือกจากการที่ว่ามันสร้างอะไรไว้ได้บ้างด้วยเช่นเดียวกันโปเลือกว่าสร้างอะไรไว้ให้ใครได้บ้างก่อนเป็นอันดับแรกแล้วค่อยถึงมาเลือกว่าเราชอบไม่ชอบทำไมถึงรู้สึกแบบนี้ฮะทำไมถึงรู้สึกว่าเอาสิ่งที่เราสร้างเอาไว้เป็นอันดับแรกก่อนไม่มีสิ่งใดถูกสิ่งใดผิดเนาะบอกทุกคนไว้ก่อนนะครับสมมติว่าถ้าโลกนี้ไม่มีอโปแล้วอ่ะมันต้องไม่ได้ให้เขาจำว่านี่คืออโปต้องให้เขาจำว่าอันเนี้ยคือสิ่งที่อโปได้ฝากไว้เข้าใจถ้างั้นเรื่องนี้ของมายคล้ายๆกันไหมครับถ้าแบบแนวคิดนี้จริงมีไอเดียอย่างนั้นอยู่แต่ว่าด้วยความที่เราทำเป็นทีมหรือทำอะไรอย่างเงี้ยคือผมก็จะมีความประนีประนอมอันนี้กำลังพูดถึงงานบันเทิงนะครับมันก็จะมีความประนีประนอมที่เราไม่ได้เลือกว่าเราต้องฝากอะไรไว้อย่างเดียวสำหรับผมนะครับมันก็จะเลยมีความที่ว่าในเวหลายๆอย่างที่เราทำมาเนี่ยโอเคมันอาจจะฝากไว้แต่มันยังไม่ใช่สิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ด้วยจิตวิญญาณผมสักทีเดียวที่ผ่านมาอันนี้พูดตามตรงมันเป็นธรรมชาติที่คนเราอาจจะมีหน้าที่หรือมีสิ่งที่ถนัดหรือสิ่งที่เรามีโอกาสอะไรก็ตามเนี่ยแล้วเราทำมันได้ดีแต่ยังไม่ใช่ในเรื่องที่เป็นจิตวิญญาณเรา 100% อย่างเงี้ยครับโอเคอันนี้คือความรู้สึกของเราณตอนนี้ณเวลานี้โอเคแต่ว่ามันจะมีมูดที่ว่าเราอยากจะไอเดียหรือว่าคอนเซปต์ที่ว่าเราทำงานเพื่อให้มันแตกต่างให้มันรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆนี่คืองานที่เราสร้างอะไรดีให้สังคมงานที่เราสร้างคอนเทนต์แปลกใหม่ให้ผู้ชมอะไรเงี้ยนี้มันมีตลอดอยู่แล้วครับถ้างั้นลองนึกดูครับว่าเรากำลังทำโปรเจกต์ชายอยู่นะเราอยากสร้างอะไรไว้ให้กับสังคมบ้างตอนนี้สิ่งที่เราบอกไว้ในวันที่อโปกับไมค์ไม่อยู่แล้วคนจะจดจำว่าเฮ้ยแต่2คนนี้สร้างสิ่งนี้ไว้นะสิ่งนี้มันคืออะไรความรู้สึกแบบไหนครับคือถ้าพูดถึงแบบผลงานส่วนใหญ่ในไทยก่อนหรือหลายๆที่บนโลกอ่ะคือเพราะว่าการที่จะอธิบายความรู้สึกของมนุษย์ในมุมอื่นๆมันอาจจะมีคนพูดถึงน้อยหลายคนอาจจะยังไม่ได้ดูฉายแต่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในบทคือหมายความว่าคือถ้าเป็นคนในเพศเดียวกันย้อนกลับไปเมื่อแบบหลายร้อยปีก่อนเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าความรู้สึกที่มันใกล้ชิดกันอันเนี้ยสิ่งนี้มันคืออะไรแล้วมันจะต้องเริ่มต้นแสดงออกยังไงแต่ถ้ามันมีซีรีส์เรื่องนึงอ่ะที่มันสามารถอธิบายในเชิงภาพทุกสิ่งทุกอย่างให้คนดูได้รู้ว่าเฮ้ยจริงๆมันมีคนแบบนี้อยู่บนโลกนะงั้นบอกว่าอันนี้มันคือสิ่งหนึ่งที่เราสามารถได้ฝากไว้ให้คนได้ว่าหลายคนรวมถึงโปหลายๆนิสัยที่มันเกิดขึ้นกับโปเคยถามตัวเองว่าฉันแปลกหรือเปล่าแต่ถ้ามันมีผลงานนึงที่มันออกมาเป็นรูปธรรมแล้วคนได้ดูอ่ะแล้วมันดันไปตรงใจเขาพอดีว่าเฮ้ยฉันมีนิสัยนี้เหมือนกันอ้าวแต่ว่ามันมีคนอื่นอยู่บนโลกเนี่ยแล้วคนทุกคนน่ะโปเชื่อว่าเขาต้องการความรักงั้นถ้าเขารู้สึกเขามีเพื่อนน่ะแปลว่าเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขามีความหวังอยู่ในชีวิตเขามีโฮปมันก็เลยเหมือนกับชื่อเรื่องว่าชายว่าทุกที่ยังมีความหวังอยู่เสมอยังมีแสงสว่างอยู่เสมอเพราะว่าอันนี้มันคือการที่ฝากอะไรให้กับคนนี่ยังไม่นับการที่ได้มีโปรเจกต์ร่วมกับกระทรวงพาณิชย์นะครับที่จะดึงของดีในไทยอ่ะมาอยู่ในซีรีส์เรื่องนี้แล้วบอกคนทั้งโลกว่าอ๋อสิ่งนี้คือการที่ได้รวมกันระหว่างแบบกระทรวงพาณิชย์กับ
ซีรีส์เรื่องชายอ่ะเขามีของอยู่ในมือเต็มเลยแล้วเขาเอามาลงแล้วเขาเอามาให้เราเป็นคนแบบนำเสนอแล้วเรานำเสนอแบบว่ามันไม่ใช่แค่แบบเหมือนแบบฟาสต์แฟชั่นอ่ะที่เป็นแบบหูฉันเอามากินเหมือนโฆษณาแต่จะสอดแทรกทุกอย่างให้มันอยู่ในชีวิตประจำวันของคนที่อยู่ในเรื่องแล้วพอคนมันได้ดูอ่ะมันเหมือนการที่ยกตัวอย่างเช่นเราเห็นคนเขากินกิมจิอ่ะเราไม่เคยเกิดในยุคนั้นเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าเขากินกันแบบนี้แต่พอเราได้ดูว่าอ๋อพฤติกรรมเขาเป็นแบบนี้กันเหรองั้นย้อนกลับมาในไทยพอคนได้มาดูซีรีส์เรื่องชายก็เฮ้ยคนไทยเขาทำแบบนี้กันเหรอเนี่ยก็คือสิ่งหนึ่งที่เราฝากไว้ว่ามันมีของดีอยู่ในไทยอีกมากมายที่ไม่ใช่แค่แบบงานสงกรานต์งานปีใหม่หรือว่าจะเป็นแบบชุดไทยหรือเป็นแบบยิ้มสยามต้มยำอะไรพวกเนี้ยคือมันมีกว้างมากกว่านั้นคือมันละเอียดอ่อนแล้วมันสวยงามมากซึ่งถ้าเราไปดูในข้อมูลมาเนี่ยมันก็จะไม่ใช่แค่แบบกินสิ่งนั้นแบบที่โปบอกแต่ว่ามันจะหมายถึงเราจะใช้ของที่มันอยู่ในพื้นที่นั้นๆสถานที่นั้นๆเข้ามาอยู่ในเซตอัพจริงๆแบบนั้นไปด้วยมันก็คือเหมือนแบบดันไปทางระบบไปด้วยกันเนาะขอบคุณครับไม่ละครับสิ่งนี้ชายครับกำลังจะฝากสิ่งใดไว้ให้ผู้ชมและโลกใบนี้บ้างครับผมว่าคือจริงๆเห็นเหมือนกันแหละทั้งทีมกับโบที่เพิ่งพูดมา2เรื่องแรกคือเราจะได้มอนิเตอร์หรือว่าขยายความในเรื่องของความสัมพันธ์ที่บางทีมันเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องควรจะเป็นธรรมชาติของคนแต่ในยุคนั้นมันยากนะครับเราจะแสดงให้เห็นถึงความเป็นธรรมชาติที่มันควรจะเป็นนึกออกไหมครับทั้งรสนิยมอิสรภาพในเรื่องต่างๆซึ่งมันสำคัญส่วนเรื่องที่2คือเรื่องกับกระทรวงพาณิชย์เนี่ยอันนี้ในมุมผมคนเดียวผมรู้สึกว่ามันคือการทำให้ไอ้สิ่งที่บอกว่ารัฐบาลกับเอกชนที่อยากจะได้คำว่าซอฟต์พาวเวอร์ที่เดี๋ยวนี้มันเป็นเทรนด์นะอยากจะทำให้มันเห็นเป็นรูปธรรมได้ชัดเจนขึ้นคือเวลารัฐบาลบอกว่าอยากจะซัพพอร์ตหรือว่าเอกชนเองบอกว่าอยากจะทำทุกอย่างให้มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยเวลาขายงานเวลาพูดมันง่ายแต่เวลาทำแล้วต้องการความต่อเนื่องครับมันยากดังนั้นผมคิดว่าชายก็จะเป็นเรื่องนึงที่จะพยายามให้ความต่อเนื่องและรูปธรรมตรงนั้นมันเกิดขึ้นนึกออกไหมถ้ามันเกิดขึ้นแล้วมันเวิร์กด้วยมันป๊อปปูล่าในหมู่กว้างก็จะดีกับคนที่อยู่ข้างหลังเราในที่นี้ก็คือเจ้าของผลิตภัณฑ์ต่างๆรวมถึงอินดัสทรีที่เรากำลังทำอยู่ซึ่งผมมองว่ามันก็เป็นจุดหนึ่งที่สำคัญไม่รู้ว่าเล็กหรือใหญ่แต่ว่าเป็นจุดหนึ่งที่ควรจะทำให้มันเห็นเป็นรูปธรรมพอจะเล่าขั้นตอนของการที่ Beyond Cloud หรือว่าชายเนี่ยได้จับมือกับกระทรวงพาณิชย์ให้ฟังแบบคร่าวๆได้ไหมครับมันเริ่มต้นได้ใครเป็นคนติดต่อมาหาใครยังไงบ้างจริงๆพี่ปอนเป็นคนติดต่อพี่ปอนก็คือ CEO ของ Beyond ค่ายครับพี่ปอนก็มีคิดโปรเจกต์กับทางทีมแล้วก็ทำขึ้นมาแล้วก็ไปคุยคือเป็นโปรเจกต์ของเราแล้วก็เหมือนไปเสนอกับทางฝั่งรัฐบาลว่าสนใจที่จะมาร่วมงานกันไหมแต่มันก็เป็นสำหรับผมเองในฐานะศิลปินนักแสดงผมมองว่ามันเป็นไอเดียที่ดีเพราะว่าแบบผมนึงเป็นเด็กต่างจังหวัดที่จะเห็นโปรดักต์เมื่อก่อนเขาเรียกว่า O-Top เนาะ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์วันตำบลวันโปรดักต์เนี่ยมันผมเห็นเยอะมากในทุกท้องที่มีทั้งคุณภาพดีและไม่ดีดีก็ดีมากถ้าไม่ดีเนี่ยมันถูกพัฒนาได้ก็เยอะอย่างเงี้ยในที่นี้หมายความว่าพอผมได้ยินคอนเซ็ปต์เฮ้ยจริงๆมันน่าสนใจแล้วมันน่าสนใจมากขึ้นอีกในวันที่ Beyond Cloud เป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์ที่ไม่ได้ทำอะไรแบบสักแต่ผ่านนะครับตามตรงก็คือเราพยายามทำให้เป็นงานคราฟต์ให้มากที่สุดดังนั้นการทายอินการขายของเนี่ยในมุมผมเองก็รอความน่าสนใจตรงนี้ด้วยครับซึ่งจริงๆการทายอินการขายของถ้ามันทำดีๆมันสนุกมากได้แบบเยอะมากเลยเหมือนกันเนาะใช่เพราะแบบถ้าเราพูดแบบที่โปบอกเรื่องกิมจิเรื่องอะไรก็ตามที่เกาหลีซึ่งต้องยกย่องเขาจริงๆว่าเทคนิคการทายอินมันธรรมชาติมากไม่ธรรมชาติก็มีแต่กลายเป็นส่วนน้อยนึกออกไหมครับไอ้ความธรรมชาติเนี่ยมันธรรมชาติจนมันอยากอ่ะสมมติเรื่องที่คนยุคหลังเขาเห็นน่ะมันคือการกินโซจูอ่ะโอเคเทปกติได้กินแฮปปี้เหมือนกันแต่พอเขาสอดมาในพวกซีรีส์เงี้ยเขาแบบตบก่อนตบปั๊บมีควงสร้างน้ำอยากทำป่ะใช่อยากทำตามนะใช่ป่ะได้เห็นเขาไม่ต้องบอกเลยว่ามาทำตามฉันสิฉันสอนแต่ฉันรู้สึกว่าเฮ้ยว่ากูคุมขวดไม่แพ้มึงแล้วมันเลยกลายแบบเฮ้ยอยากลองแล้วมันเลยเกิดเป็นคอนเทนต์ก็บอกว่าไอ้ความเป็นธรรมชาติการใช้ชีวิตร่วมอยู่กับสิ่งนั้นน่ะมันทำให้คนรู้สึกว่าอ๋อสิ่งนี้มันมีอยู่นะเพราะว่าคือถ้าพูดตามตรงอ่ะคนที่อยู่ใน
ที่ไม่ใช่เมืองหลวงอะครับเวลาเขาทำผลิตภัณฑ์เลยขึ้นมาเขาจะทำกินเองหรือทำแจกคนในหมู่บ้านแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาแฮปปี้ละเขาใช้ชีวิตแบบเนี้ยเขามีความสุขเขาตื่นมาเขาทำงานเขาแบ่งแจกจ่ายเขามีความสุขส่งลูกเรียนใดๆแต่เขาไม่ได้รู้สึกว่าฉันต้องโตไปมากกว่านี้แต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยเราซัพพอร์ตกันทำ Beyond Cloud ถนัดเรื่องการสื่อสารแล้วโชคดีที่แบบต้องขอบคุณแฟนคลับทั่วโลกที่เขาให้การซัพพอร์ตอย่างดีเยี่ยมนะครับแบบอย่างที่เห็นเป็นรูปธรรมไม่ว่าจะเป็นทรงวาดหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันเลยทำให้สมมุติถ้าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นได้แล้วตัวชุมชนต่างๆรอบประเทศไทยเขารู้สึกว่าเฮ้ยเอ้าของเขาก็มันสร้างมูลค่าได้นี่แล้วพอสมมติว่าอันนี้คือแผนที่ประเทศไทยแล้วแบบสมมุติถ้าแบบหย่อมนึงแบบเติบโตขึ้นน่ะมันเหมือนต้นไม้เล็กๆที่แบบเบ่งบานแล้วถ้ามันเบ่งบานพร้อมกันทั่วไทยมันก็จะเติบโตขึ้นไปเป็นผืนป่าที่เขียวแล้วมันจะส่งต่อออกซิเจนได้แบบมากมายเลยขอบคุณครับคือเหมือนคอนซัมชันในประเทศจะโตขึ้น GDP ก็โตขึ้นก็เป็นสิ่งที่ต้องการแหละของในฐานเศรษฐกิจของที่เป็นเอฟเฟกต์จากซอฟต์พาวเวอร์เพราะซอฟต์พาวเวอร์คงไม่ใช่เรามีพาวเวอร์ที่มันละมุนแล้วเราไปทำอะไรก็ต้องส่งเสริมในเรื่องของการใช้การอยู่การเป็นอย่างนี้ครับในมุมผมเราได้ยินกันแบบว่าซอฟต์พาวเวอร์อย่างนึงของมันคือเราอาจจะไม่ต้องพูดเนาะแต่คนเขาจะเชื่อสิ่งนั้นใช่เราคิดว่าการไม่ต้องพูดถูกต้องแต่ในขณะเดียวกันมันไม่ต้องพูดแต่มันต้องสนับสนุนมันต้องผลักดันมันต้องถูกนำหยิบมันเอามาวางให้คนเห็นได้ผมว่าความต่อเนื่องก็เป็นคีย์ที่สำคัญความต่อเนื่องครับมันสำคัญนะครับเพราะว่าไม่ใช่ว่าเพิ่งได้ยินคำว่าซอฟต์พาวเวอร์หรือว่าการจะสนับสนุนคนในท้องถิ่นมาปีแรก2ปีแรกมันได้ยินมานานกว่านั้นมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับดังนั้นคีย์ที่เรียกว่าความต่อเนื่องมันไม่ค่อยเห็นมันใช้เวลาด้วยต้นทุนที่ต้องทำคือเวลาแล้วส่วนใหญ่มันถูกกลืนหายไปครับมันคือคำที่ United we are divided we fall ก็หมายว่ารวมกันเราอยู่เนี่ยไม่ใช่เด็กผีแน่นะไม่ใช่ไม่ได้จะจับมือเดี๋ยวเขาแปะโลโก้นะเดี๋ยวแปะด้วยเดี๋ยวเราจับด้วยแปะโลโก้นะช่วงนี้คุยกับใครไม่ค่อยได้เท่าไหร่ช่วงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เราเคยคิดว่าในรายการเราจะไม่ให้แฟนลิเวอร์พูลมาเข้ารายการเลยนะครับจริงเหรอจะมีแต่แฟนลิเวอร์พูลทั้งนั้นเลยแล้วเขามีความสุขช่วงนี้เขามีความสุขเขาก็จะเล่าเรื่องทีมเป็นหลายปีแล้วครับไอ้เรื่องลิเวอร์พูลเขาน่าจะมีความสุขหลายปีแล้วครับโอเคกลับมาที่นี้ต่อก่อนจ้องโทษทีไม่มาอยู่เดี๋ยวพักไว้ก่อนครับแมนยูก็โอเคต่อใช่ไหมคือนี่คือความหมายมันคือแบบรวมกันเราอยู่แยกกันเราตายคือหมายความว่ามันไม่ใช่แค่ทำแบบคน2คนหรือต่างฝ่ายต่างทำหรือใครจะทำก็ได้มันเหมือนที่คือถ้าใครได้ดูหนังเรื่องแมนสวงที่เข้าใน Netflix แล้วเนี่ยมันมีอยู่คำหนึ่งที่แบบอยู่ในเรื่องก็คือแบบมันไม่มีหรอกแบบฝ่ายเขาฝ่ายเรามันมีแต่ทุกคนทำเพื่อชาติเท่านั้นแหละคือบอกว่าคำนี้จริงๆมันเป็นแบบนั้นคือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคือถ้าทุกคนแบบรวมตัวกันแล้วมีเป้าหมายเดียวกันนะมันเหมือนเราส่องไฟฉายไปหลายๆที่รวมกันถ้าสัก10 คนส่องไปที่เดียวกันนะมันก็สว่างมากขึ้นแต่แบบสมมติว่าแบบคนไทยแบบ70 กว่าล้านคนส่องไปที่เดียวกันนะมันก็โคตรสว่างเพราะว่ามันเป็นแบบนั้นTogether Forever เนาะใช่ท่านมองในแง่มุมประมาณแบบนี้นะครับอีกมุมนึงเราพูดในโปรเจกต์แบบนี้ด้วยความแบบสนุกสนานเนอะท้าทายตื่นเต้นเพราะว่ามันกำลังจะขยายอะไรหลายอย่างแบบที่เราบอกในขณะเดียวกันกดดันกังวลอะไรกันบ้างมากน้อยขนาดไหนไหมกับสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นต่อไปเพราะว่าแน่นอนว่ามันอาจจะไม่ใช่ตัวผลงานเนาะที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์แต่หมายถึงว่าเนี่ยภาพแทนของสิ่งเนี่ยครับที่เราจะถูกพูดออกไปเรากำลังจะทำซอฟต์พาวเวอร์อะไรบางอย่างคนเรากำลังคุยกันเรื่องนี้อย่างเข้มข้นมากขึ้นซึ่งสำหรับเราถือว่าเป็นเรื่องดีที่ได้คุยกันสำหรับทั้ง2คนครับรู้สึกยังไงกันบ้างพี่ก่อนก็ได้พี่สำหรับผมรู้สึกไม่ได้กดดันในมิตินี้นะครับผมมองว่าจริงๆทำดีกว่าไม่ทำต่อให้ทำออกมาไม่ดีแต่ว่าอย่างน้อย database ที่เป็นแฟนๆเราซึ่งที่น่ารักมากอยู่หลายมุมของประเทศนะครับทั้งเอเชียทั้งตะวันออกกลางทั้งจริงๆทั่วโลกอย่างน้อยเขาได้เห็น let's say ว่าเคสสุดทายอินโอ้โหไม่ได้เรื่องมากแต่เขาได้รู้จักไอ้สิ่งที่ทายอินแล้วเขาได้เห็นถึงวัฒนธรรมหรือสิ่งต่างๆที่เราพยายามจะทำให้เขาซึ่งมันไม่ใช่การขายของให้เขาอย่างเดียวนะครับคือผมมองว่าการที่เราทำอย่างนี้มันคือสำหรับมุมมองผมมันคิดว่าทุกที่ทุกถิ่นมันมีอัตลักษณ์มีความสวยงามที่มันน่าค้นหาพิเศษในแบบของมันดังนั้นการที่เราได้พรีเซนต์ตรงเนี้ยต่อให้มันจะดังมากหรือดังน้อย
มันคือดีกว่าไม่ทำแล้วมันคือ exchange เรื่องพวกนี้ที่ดีครับมันเหมือนแบบเราขาย10ขายได้2อ่ะมันก็โอเคดีกว่าไม่ทำอะไรดีกว่าไม่ได้เลย 2คือ success และ 8ไม่ใช่ผิดพลาดใช่ไหม8ไม่ได้ล้มเหลว2ก็คือ success ที่สุดแล้วใช่ไหม1ก็ success 1ก็ success 0.5 ก็ success แล้วโอเคมันเหมือนแบบคือ entertainment มันเข้าถึงง่ายสมมุติถ้าเกิดว่าพูดถึงว่าพี่ไปกรีซของดีก็คืออะไรอ่ะงั้นสิ่งที่ค้นหาคือใน Google ใช่ไหมใน entertainment ของเขาเนี่ยเวลาคนต่างชาติที่เขามาหลายคนที่ไม่รู้จักประเทศไทยอ่ะหรือรู้แต่ยังรู้ไม่ลึกอ่ะเวลาเขาค้นหาเวลาเขามาเที่ยวอ่ะเขาอยากค้นหาให้มันเร็วที่สุดเพราะเขาต้องเอาเวลาไปจองตั๋วไปจองที่พักอีกมากมายอ่ะแต่ถ้ามันมีที่นึงที่เขารู้ว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันบอกได้ว่าไทยมีอะไรเขาก็จะพุ่งเป้ามาฉันต้องไปศึกษาจากที่นี่จากที่นี่จากที่นี่แล้วถ้ามันถูกส่งต่อไปเพราะว่าเหมือนพอเขารู้ว่าไอ้พวกนี้มันจะกระจายออกไปใช่มันจะกระจายเนี่ยแหละถ้าอย่างน้อยจุดเริ่มต้นมันมาจากเขาบังเอิญเสิร์ชเจออยากมาแล้วมันเจอมีแมนสวงมีชายอะไรอยู่ในนั้นนั่นก็คือสำเร็จแล้วมันอาจจะเป็นแค่ 0.1 ก็ได้แค่นั้นก็พอในฝั่งผู้ผลิตก็คือเราได้ซัพพอร์ตคนข้างหลังเราในฝั่งผู้บริโภคเขาก็ได้มีตัวเลือกในการจะ enjoy โมเมนต์ที่มาไทยมากขึ้นมันคือการสร้างทั้ง inside out แล้วก็ outside in ในมุมผมนะครับในมุมผมมันจะมีสิ่งนี้เกิดขึ้นคือเพราะว่าเฮ้ยอันนี้เขาทำเราลองทำดูแล้วถ้าสมมติจาก1เป็น10เป็น100เป็นทั้ง entertainment ของที่ไทยแล้วเขาทำกันเพราะว่าความเจริญอย่างแค่เอื้อมเนาะและจุดเริ่มต้นมันมาจากคำที่ง่ายมากเลยเนาะลองทำดูเพราะเราก็ไม่รู้หรอกว่าที่เราทำกันไปมันเวิร์กไหมไม่รู้มันไม่มีใครรู้ขอบคุณครับข้อที่2ครับเปรียบเทียบชีวิตช่วงวัย30ครับเป็นหนังละครเพลงการ์ตูนหนังสือขอเริ่มที่มายเรียกไว้ว่าเป็นหนัง Forrest Gump ครับทำไมถึงเป็นเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องที่ผมชอบที่สุดเรื่องหนึ่งแล้วผมก็รู้สึกว่าใน Forrest Gump เนี่ยมันคือการที่ตัว Forrest ตัว Gump เองเขาเล่าเรื่องในอดีตเขาที่ผ่านมาจุ๊ๆๆเป็นฉากๆเนี่ยในที่รอรถถูกไหมฮะมันคือเรื่องในอดีตซึ่งมันจะเห็นเลเยอร์ของความเป็นมนุษย์เยอะมากรักโลภกดหลงในแบบของเขาแล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็มาจบที่ตัวเขาเองก็ forward ไปในอนาคตที่กำลังเล่าในเรื่องนะครับมันหมายความว่าตอนนี้มันเป็นช่วงที่มันมีประสบการณ์เยอะแยะในชีวิตทั้งรักโลภกดหลงดีมากแย่มากในแบบของผมซึ่งมันก็ทำให้ผมรู้สึกโอเค appreciate ในการเป็นเราณวันนี้เหมือนที่ Forrest appreciate แต่มันก็มีอะไรอีกหลายอย่างที่ Forrest ก็ต้องไปทำกำลังกลับบ้านกำลังไปไหนก็ตามแต่ memory ทุกอย่างเรื่องราวทุกอย่างที่มันอยู่ข้างหลังเนี่ยทิ้งไว้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เขาก็ทุกข์เศร้าแต่เขา appreciate กับมันคือมันก็เลยเป็นคำตอบในเรื่องของวิธีการในการนำเสนอ Forrest Gump กับชีวิตผมคล้ายๆกันจริงๆผมว่าน่าจะเกือบทุกคนนะครับผมก็เลยชอบเรื่องนี้มากในหนังมันก็จะมีอีกกิมมิกนึงก็คือกล่องช็อกโกแลตเนาะที่จะบอกว่าชีวิตมันก็เหมือนกันนั่นแหละเหมือนกับกล่องช็อกโกแลตนี่แหละไม่หยิบกินก็ยังไม่รู้ว่าเป็นรสอะไรสำหรับมายเป็นคนที่ถ้ามีกล่องช็อกโกแลตจะหยิบกินรสใหม่ๆอยู่เสมอไหมฮะถูกต้องครับลองรสที่ยากคิดว่ามันหายากที่สุดรสที่มันคิดแปลกที่สุดเลเซถ้าในกล่องมันมี10รสไอ้รสวานิลารสอะไรที่มันไม่แปลกอ่ะผมจะเอาไว้แรกๆต่อให้กล่องเนี้ยมันจะดังจากรสวานิลาที่สุดร้านเนี้ยกล่องวานิลาโหแม่งมันคือเบอร์1มันเลยทำให้มีรสอื่นเพื่อเพิ่มมูลค่าในการขายแต่ผมจะเลือกรสอื่นที่เขาเลือกทดลองทำขึ้นมาที่แปลกที่สุดนั่นคือนิสัยผมอยู่แล้วครับเฮ้ยเราชอบแบบนี้วางเรียงกล่องช็อกโกแลตในกล่องนั้นด้วยตัวเองด้วยจัดลำดับมันว่าเราอยากอะไรที่ยากอะไรที่คนว่าไม่อร่อยก็จะลองก่อนยิ่งชอบมันคือนิสัยครับโอเคขอบคุณครับอันนี้ถ้าเป็นของโปล่ะครับโปเป็นคนที่หยิบช็อกโกแลตรสใหม่ๆในกล่องอยู่เสมอคล้ายๆกันไหมตอนเด็กๆก็เป็นอย่างนั้นเป็นจะเลือกอันที่รู้สึกว่าอันเนี้ย perfect ไว้อันสุดท้ายเราก็จะลองอันอื่นไปก่อนก็ถ้าเปรียบเทียบแล้วมันเหมือนกันที่เราแบบลองแบบล้มมือคุกคานก่อนทั้งที่รู้ว่าเป้าหมายอันเนี้ยดีแต่เราลองกันถ้าเราไม่รู้ว่ารสที่เราหยิบขึ้นมามันคืออะไรและมีโอกาสเสี่ยงมากที่มันจะอร่อยและไม่อร่อยเท่ากันหยิบไหมครับหยิบนี่คล้ายๆเพราะว่ามันคือการบริหารความคาดหวังเพราะว่าพอเราไม่รู้อะแล้วเราไม่ได้คาดหวังแต่เราอะลึกๆมันอาจจะกลัวผิดหวังก็ได้มั้ย
คือที่แต่พอณวันเนี้ยพอ30แล้วอ่ะอันไหนโปก็กินก่อนเพราะโปรู้สึกว่าเราแค่อะไรเกิดขึ้นก็ appreciate กับมันมันก็ผ่านไปมันจะมีอย่างหนึ่งที่ผมไม่ทำก็คือเวลาซื้อลอตเตอรี่ผมจะซื้อเลขที่ผมอยากได้ โอเคถ้าอันเนี้ยไม่ได้อันเนี้ยจะไม่ฝากชีวิตไว้กับกล่องช็อกโกแลตหรืออะไร ไม่ นั้น ซื้อต้องซื้อเลขที่เนี่ยเราคิดมาแล้วเท่านั้น ถ้ามันจะไม่ถูกถ้ามันไม่ถูกด้วยดวงของเราเองใช่แต่ถ้าเราซื้อสุ่มแล้วมันไม่ถูกเรายิ่งจะเจ็บใจแต่ผมคือพอพูดเรื่องนี้ผมอิจฉาแฟนๆนะคืออย่างบางทีผมพูดถึงตัวเลขอะไรก็ตามขึ้นมาโดยที่ผมไม่ได้คิดว่าสมมติแบบผมแค่แปะวันไว้ว่าเฮ้ยวันนั้นผมไปทำสิ่งนี้มาแล้วเขาไปตีเลขกันแล้วเขาถูกผมเล่นมาทั้งชีวิตผมไม่เคยถูกเลยผมอิจฉาเขามากเลยเราเป็นจุดกำเนิดตัวเลขนะเราก็ตีมันอยู่นั่นแหละไม่มีเนี่ยไม่ได้ตังค์นะสวัสดีครับอาจารย์อ๋อนี่คือคนให้อะไรอย่างนี้อยู่นี่เดี๋ยวต้องลองตีเลขกันดูอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวรอบนี้30เฮ้ย30ยังจ่อย30ได้เลขลองดูออนวันที่2ใช่ไหมครับออนวันที่2แถวๆนั้นแถวๆนั้นอ๋อมันเลยเลขไปแล้วมันมีวันที่10กว่านี่แต่ถ้ามันออก3032อ่ะได้เรื่องเลยนะเพราะว่าถ่ายไปแล้วเดี๋ยวเราลองเช็คกันในช่วงเวลานั้นนะครับเมื่อกี้คำถามมันคือถ้า50-50มีโอกาสอร่อยและไม่อร่อยพอๆกันทั้งสองคนตอบคล้ายๆกันว่ากินถ้าโอกาสอร่อยมีแค่ 10% โอกาสไม่อร่อยมี 90% ก็ยังกินอยู่ดีก็กินครับทำไมถึงยังเลือกกินเหมือนเดิมทั้งที่โอกาสสำเร็จเหลือแค่1ใน10แล้วนะคือโปใช้สิ่งนี้กับทุกอย่างในชีวิตอย่างเช่นเรื่องที่แบบหลายคนรู้ว่าโปตัดสินใจขายทุกสิ่งจากเมืองไทยเพื่อไปนิวยอร์กงั้นมันก็เหมือนกันกับการที่แบบโอกาสมัน 0.01 ด้วยซ้ำ 0.0001 โปก็เลือกมันเฮียกล่องนั้นจริงๆโคตรไม่น่าหยิบกินเลยเนาะใช่แต่ไม่เป็นไรเราไปนู่นเราก็ได้มุมเท่ๆหลายอย่างที่ได้กลับมาชีวิตที่เราใช้ห้องที่เราอยู่หลายๆอย่างที่โปเคยเล่าเนาะใช่แล้วก็โมเมนต์ต่างๆที่ทำให้เราโตขึ้นโมเมนต์หนึ่งที่โปจำ1อันที่จำไม่ลืมเลยวันแรกที่โปทำงานแล้วโปได้เงินนะโปหยิบเงินมาถ่ายภาพไว้จนกระทั่งวันสุดท้ายวันที่30แล้วโปถ่ายไว้แล้วกำเงินทั้งหมดถ่ายไว้โอ้นี่คือครั้งแรกในชีวิตแล้วแบบว่าจำนะเลยจำถือไว้แล้วนั่งมองเนี่ยบอกว่านี่ครั้งแรกในชีวิตที่เราทำงานด้วยหยาดเหงื่อของเราจริงๆเราตัดสินใจเองเราจัดการทุกอย่างเองโดยที่เราเป็น no one โดยที่ไม่ได้มีภาษีจากการใดๆสิ้นเราทำด้วยตัวเราเองมันแบบเงินหาโคตรยากเลยเงินหายากก็รู้สึกว่าว่ะแม่งรู้สึกแบบนี้นี่เองอ่ะกับแบบคนส่วนใหญ่อะไรเงี้ยขอบคุณครับไม่ครับทำไมถึงยังเลือกหยิบอยู่เหมือนกันเลยครับคือถ้ามันไม่ใช่ชิ้นสุดท้ายถ้าเราไม่ได้คาดหวังถึงรสชาตินั้นๆนะครับเราก็ฝ่ายที่จะลองยกตัวอย่างเช่นถ้าเราคาดหวังว่าเราอยากจะกินช็อกโกแลตที่มันมีรสหวานอย่างเงี้ยแล้วอันนั้นมันมี 10% ที่จะเป็นหวานน่ะผมก็คงไม่เลือกถ้ามันเป็นครั้งเดียวที่เลือกได้ถูกไหมแต่อันนี้มันไม่มีเงื่อนไขมันพอไม่มีเงื่อนไขก็รสอะไรก็ได้ขี้โกงเราวะผมตีความคำถามอย่างนั้นใช่ถึงบอกว่าพอเป็นปุ๊บก็ถูกต้องนี่ใช่ถูกต้องเลยใช่ไหมแล้วด้วยพื้นฐานนิสัยเราเป็นคนชอบลองเราคิดว่าการได้ทดลองหรือทำอะไรใหม่ๆมันจะสร้างอะไรใหม่ๆหรืออย่างน้อยก็ให้ความรู้สึกเรากับประสบการณ์เราแล้วถ้ามันได้ทดลองได้เจออะไรใหม่ๆแล้วเราเป็นวัตถุดิบที่ดีมันก็จะสร้างอะไรใหม่ๆให้กับคนอื่นสังคมคนใกล้ๆตัวได้ดีขึ้นคือผมโชคดีที่เด็กๆได้ไปเที่ยวเมืองนอกบ่อยเด็กๆนะครับพ่อแม่ชอบพาไปเที่ยวแม่ชอบเที่ยวมากทุก 1-2 เดือนต้องไปต่างประเทศมันก็จะมีโอกาสได้เห็นอะไรใหม่ๆแต่เราเด็กต่างจังหวัดในเวลาเดียวกันต่างจังหวัดไม่ค่อยมีอะไรไก่ทอดแบรนด์ดังโหหนักกว่าจะได้กินนะครับสมัยก่อนมันคือสมบัติอันล้ำค่าของเด็กอ้วนคนหนึ่งนึกออกเป็นไงพอเรากินแล้วกินจนอ้วกออกมาใช่นั่นคือสมบัติอันล้ำค่าคือไก่ทอดอ่ะแต่เราได้ไปเมืองนอกเราก็จะเห็นถึงเลเยอร์ความแตกต่างของโอ้โหเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยต้องลองมีอะไรใหม่ๆวิ่งใส่ก่อนตั้งแต่เด็กแล้วครับขอบคุณครับขอเป็นเกี่ยวกับ Forrest Gump อีก1ข้อในเรื่องนายบอกมาแล้วเหมือนกันมันคือฉากนั่งอยู่บนรถเมล์แล้วก็เล่าเรื่องของตัวเองให้กับคนแปลกหน้าที่ไหนก็ไม่รู้ฟังสมมุติไม่กับโบนั่งอยู่ที่ป้ายรถเมล์ครับเหมือน Forrest Gump เลยแล้วก็มีคนมานั่งข้างๆรอรถด้วยกันเลือกเล่าได้1เรื่องให้กับคนแปลกหน้าคนนั้นฟังหยิบเรื่องไหนมาเล่าดีครับ
คือถ้าเกิดว่าคนแปลกหน้าหนึ่งเรื่องอะโปก็ยังเล่าเรื่องเดิมที่เล่ามาตลอดคือการคือใช่คือโมเมนต์ที่ไปนิวยอร์กคือมันคือเรื่องส้มแหละคือโปเล่าเรื่องนี้มาบ่อยมากเพราะมันเป็นความภูมิใจหนึ่งในชีวิตกับเด็กคนหนึ่งที่ถูกเลี้ยงมาในครอบครัวที่พ่อแม่อยู่กับอากงอาม่าอยู่บ้านหลังเดียวกันนั่นหมายความว่าแทนที่จะพ่อแม่เป็นใหญ่สุดในบ้านดันเป็นอากงอาม่าแล้วเขาก็จะ handle พ่อแม่อีกทีนึงแล้วเขาก็จะ handle ทั้งพ่อแม่และเราและพี่น้องเรามันเลยทำให้แบบทุกการตัดสินใจของเรามันไม่เคยได้เป็นจากตัวเราโมเมนต์นั้นคือโมเมนต์ที่ไปซื้อส้มที่ร้านหนึ่งจำได้ชื่อว่า Harvest โปเข้าไปเสร็จปั๊บก็อยากกินส้มเสร็จมันก็มีป้ายว่า3ลูกเนี่ยมีโปรโมชั่นนะเวลานั้นน่ะ 1.5 เหรียญแล้วโปก็คิดแล้วว่าเฮ้ยอยากลองเหมือนกันนะถ้าเกิดว่ายูคิดผิดอ่ะแล้วตอนนั้นเราอยู่คนเดียวอ่ะนั่นหมายความว่ามันไม่มีใครมาช่วยให้เราจัดการให้เราก็เลยถ่ายรูปไว้เพราะคิดว่าอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นถ่ายไว้ก่อนเสร็จปั๊บแล้วก็ถือไปที่แคชเชียร์เขาเดินคิดผิดพอดีเขาเพิ่งเข้าใหม่เป็นพนักงานเพิ่งเข้าใหม่เขาคิด3เหรียญ3ลูกแทนที่จะเป็น 1.5 ที่ติดไว้ในโปรโมชั่นแล้วว่าถ่ายไปแล้วนี่โชว์รูปเลยเฮ้ยยูคิดผิดคิดผิดแล้วโมเมนต์นั้นน่ะมันเป็นช่วงเสี้ยววิมากที่เราแบบกลัวเพราะเราไม่เคยแบบออกจากคอมฟอร์ตโซนเราอ่ะเพราะก่อนนั้นน่ะคือโอเคเราอยู่ในครอบครัวแบบนั้นมาแล้วใช่ไหมแล้วเสร็จปั๊บเรามามีผู้จัดการอีกนั่นหมายความว่าคือทั้งชีวิตเราอ่ะมีแต่คนที่ซัพพอร์ตเหมือนซัพพอร์ตเป็นปากเป็นเสียงให้คิดแทนเราหรืออะไรเงี้ยมันทั้งชีวิตอ่ะเสร็จเสี้ยววิที่แบบกลัวมากแล้วเขาพูดขึ้นมาว่าแบบโอเค fine แล้วเขาพูดแค่นั้นเรารู้สึกว่าคือถ้าตบเข่าได้ตบเนี่ยเราเข้าใจเพราะว่าถ้าคิดถึงเลขตัวเงินของมันหรือของให้เราซื้อมันเล็กมากเนาะแต่สำหรับคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์แบบนั้นมาก่อนเราเข้าใจมากๆจริงว่ามันเป็นเรื่องที่แบบโอ้โหการจะไปถามเขาเนี่ยว่ามันจะถูกหรือมันจะผิดแต่มันเป็นเรื่องยากมากๆหลังจากนั้นเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นเราไปบอกเขาแล้วเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างมั้ยแล้วเสร็จปั๊บเขาก็จัดการโอเคคืนเงินเราให้แล้วจำได้ว่ากลับมาแบบยืนที่หน้าร้านแบบเฮ้ยเขาดันโอเคมันก็รู้สึกชนะมาแล้วแล้วก็ดูอีกทีเขาคิดผิดเขาคืนเงินเกินมานิดหน่อยมันแค่จุดไม่กี่ดอลลาร์อะไรเงี้ยแต่เรากลับเข้าไปเราความยุติธรรมไงกลับเข้าไปแล้วก็มันเหมือนคนเพิ่งชนะครั้งแรกในชีวิตอะแล้วมันโหยหาความรู้สึกชนะอีกแล้วกลับเข้าไปแล้วบอกเขาทีเนี้ยเขางงเพราะว่าเขาเพิ่งเข้าใหม่นี่โอเคเขาเอาเงินออกไปให้เขาคงคิดในใจว่ากูให้มึงไปแล้วมึงจะเอาอะไรอีกวะเสร็จปั๊บมึงจะมาโกงอะไรกูหรือเปล่าเนี่ยแบบกูเอาเงินออกไปแล้วเอาเงินที่เกินด้วยนิดหน่อยมาคืนใส่ในตู้เขาคงงงว่าทำไงวะเรื่องใหญ่แล้วเรียกผู้จัดการเรารู้สึกว่ามันเหมือนอัปเกรดอ่ะมันเหมือนแบบเหมือนเราสู้กับแบบสมุนอ่ะมาเจอบอสที่อัพไซด์ขึ้นมามันเหมือนแบบเฮ้ยความสำเร็จไอ้ความเอาชนะเนี้ยมันใหญ่ขึ้นเราก็ตื่นเต้นแล้วแบบว่าผู้จัดการมาเราบอกเขาว่าเฮ้ยแบบพี่ลูกน้องเขาเนี่ยคืนเงินมาคือเราอยากได้ตรงกับที่ควรคืนสมมติว่าคืนอีกแบบจุดเท่าไหร่ไม่รู้อะเราบอกว่าเฮ้ยคืนมาเราไม่เอาเกินเสร็จเขาก็ขี่โหเป็นนานนะไม่จบนะไม่จบเงินมันนิดเดียวแต่ดีเทลมันเยอะใช่แต่มันเป็นในแง่ของความรู้สึกเราที่เราจะอยากเติบโตขึ้นอะแล้วเสร็จปั๊บโอเคโหนานเป็นชั่วโมงเลยแล้วก็ยืนแบบเราก็แบบยืนคือโมเมนต์นั้นคือแบบว่าแบบเราทำอะไรลงไปวะอะไรเงี้ยคือแบบมันยุ่งยากไปหรือเปล่าเงี้ยแปลว่าสันดานในอดีตมันเริ่มขึ้นมาแล้วว่ากับการที่เราไม่ใช่นักสู้อ่ะแล้วเราต้องมาสู้อ่ะมันแบบเฮ้ยคือพอสู้ถึงจุดนึงมันจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยหรือกูถอยดีวะแต่เสร็จปั๊บโอเคพอมันจัดการได้อ่ะแล้วเขาก็คืนมาให้แล้วเราก็แบบโอเคเหมือนเดินมาคือมันเป็นรู้สึกว่านี่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยแล้วเดินออกมาหน้าร้านจำได้ว่าแบบมือเนี้ยถ้าจำไม่ผิดนะมือเนี้ยถือสลิปอยู่มือเนี้ยถือถุงส้มซ้ายมือเป็นกระจก Harvest ถ้าเป็นหนังนะเหมือนแบบเหมือนไอ้เนี่ยเหมือนชอแชงก์อ่ะจังหวะที่ออกจากคุกได้อ่ะคือกล้องมันพุ่งมาแท็กหน้าเราแล้วก็แบบลอยขึ้นฟ้าอย่างเงี้ยแล้วเราความรู้สึกเป็นอย่างเงี้ยแบบอันนั้นอ่ะว่าแบบอิสระแล้วโว้ย
แล้วหลัง ความ จาก รู้สึก นั้น เป็นงั้น เรา นะ ก็ แล้วก็ อิสระจากความรู้สึกกลัวสิ่งเหล่านี้จริงๆป่ะหลังจากโมเมนต์วันนั้นหรือก็ค่อยๆซ่อมแซมค่อยๆเอาชนะมันมาเรื่อยๆเพราะว่าบอสมันน่าจะมีอีกหลายตัวหลังจากนั้น ก็มันเป็นเรื่องที่ได้ค้นพบตอนอายุ30ว่าคือการเรียนรู้อ่ะมันไม่มีที่สิ้นสุดจริงแล้วยิ่งเราเรียนรู้กับตัวเราอ่ะ อะไรที่เราเคยผ่านมันมา มันไม่ได้แปลว่าเราผ่านได้ทุกครั้งมันก็ยังเกิดขึ้นกับเราอีกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วมันวนเป็นวงกลมมันก็ย้อนกลับมาที่วงกลมของคำถามแรกว่าชีวิตมันเป็นแบบนั้นการที่วันนี้เรามีความสุขเพราะว่าแค่เราสมมติว่าเราเป็นคนขี้เกียจมากก็ไม่เคยเก็บเตียงมาทุกวันนี้เราเก็บเตียงเฮ้ยเรามีความสุขสดชื่นเราชนะแหละแต่มันไม่ได้แปลว่าพรุ่งนี้เราจะเก็บนี่อีก1 อาทิตย์มันไม่ได้แปลว่าเราจะเก็บเหมือนเดิมแต่ถ้าเราทำไปจนถึงจุดหนึ่งไปเรื่อยๆเราจะเรียกว่าเราจะถนัดกับการทำสิ่งนั้นแล้วเราทำได้ดีมากขึ้นหมายความว่ามันจะเร็วมากขึ้นกับความขี้เกียจเฮ้ยขี้เกียจวะแต่เราทำแล้วทั้งชีวิตกับทุกนิสัยทุกหลายๆเอลิเมนต์นะมันเป็นแบบนั้นก็เลยเขียนว่าวงกลมสิ่งที่เจอตอน30ขอบคุณครับ ครับ ไม่ครับเล่าเรื่องอะไรให้กับคนแปลกหน้าคนนั้นฟังดีครับ ผมจะถามเขาก่อนว่าอยากฟังอะไรครับคือมันก็เป็นตอน15-16ผมก็ไปนั่งก็เจอคนแต่ตอนนั้น15-16นะครับ อยากฟัง Forrest Gump เล่าให้ฟังเลย ไม่ได้ดูนานจำได้ว่าขายกุ้ง ขายทุกอย่างเลย ขายทุกอย่าง เลยจำได้ว่าได้ เป็นทหารด้วย ได้ นะ แชมป์ ขายแอปเปิ้ลด้วย แล้วชอบตีปิงปองได้แชมป์ปิงปองด้วยนะ ใช่ตีแบบโคตรเก่ง ผมจะถามก่อนว่าอยากฟังอะไร เพราะว่าถ้าในวัยตอนเด็กๆผมจะเล่าก่อนแต่ในช่วงวัยเนี้ยธรรมชาติมันทำให้เรารู้สึกว่าฟังก่อนแล้วก็ถามเขาก่อนว่าเขาอยากจะได้อะไร อยากจะฟังอะไรครับซึ่งคนนั้นตอบกลับมาว่า อยากฟังเรื่องที่ทำให้มายกลัวที่สุดในชีวิตแต่เอาชนะมันมาได้แล้วคืออะไรเอาชนะได้ด้วยใช่โอ้ถ้าเรื่องที่กลัวที่สุดในชีวิตแล้วเอาชนะได้ด้วยโอ้ผมไม่เคยมีอะไรที่กลัวแล้วชนะมันเพราะสิ่งที่กลัวจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่แบบแอบสแตรกมากเช่นการที่ต้องจากลาจากกันนะครับโอเคไม่รู้จะเอาชนะมันยังไงเพราะมันคือสัจธรรมของชีวิตสิ่งที่เราถ้าจะบอกเขาในมุมมองของเราคิดว่าการเอาชนะไอ้เรื่องพวกนั้นได้คือการทำความเข้าใจแล้วก็ปล่อยวางแล้วก็ไปเทคไทม์กับสิ่งที่เรากลัวว่าจะหายไปให้มากที่สุดอย่างพอดีนะครับแล้ววันหนึ่งที่มันหายไปเราจะไม่รู้สึกละเอียดใจรู้สึกเสียดายรู้สึกเป็นทุกข์มากอะไรอย่างเงี้ยครับขอบคุณครับงั้นเดี๋ยวเราขอพักเพลงของอโปไว้แป๊บนึงขอแวะคุยเรื่องความกลัวของไมค์นิดนึงก่อนครับเพราะว่าเขียนเอาไว้ตอบเหมือนกันการลาจากเนี่ยเป็นคำตอบของเรื่องที่ทำให้ร้องไห้ง่ายและเรื่องที่ทำให้กลัวมากที่สุดในวัย30แล้วก็ไมค์เพิ่งผ่านเหตุการณ์สูญเสียอาม่ามาเนอะแล้วก็เป็นเราไปอ่านในโพสต์มาก็เข้าใจความรู้สึกมากพอสมควรนะครับเรื่องนี้การจากลามันสำคัญมันทำงานกับความรู้สึกของไมค์ยังไงบ้างในทุกวันนี้ครับก็มันเหมือนกับการทำอะไรให้ดีที่สุดในเวของเราในแบบที่เราเลือกคือยกตัวอย่างเช่นเราเลือกจะมาทำงานแบบเนี้ยอะไรก็ตามสมมติเป็นงานบันเทิงนะครับเราต้องสละต้นทุนทางเวลาที่เราต้องอยู่กับครอบครัวอยู่กับอาม่าอยู่กับใครก็ตามที่เรารักเนี่ยไปเยอะมากบางคนอาจจะรู้สึกว่าการทำงานบันเทิงมันง่ายใช่มันง่ายในบางอย่างแต่มันก็ยากในหลายๆอย่างเหมือนกันทุกงานจะมีความยากง่ายที่ต่างกันแต่เรื่องเวลาเป็นเรื่องที่เราสละกับผมนะคนอื่นเขาอาจจะบ้านอยู่กรุงเทพจะง่ายหน่อยแต่ผมอยู่ต่างจังหวัดการจะไปมามันไม่ได้แบบง่ายขนาดนั้นแล้วก็เราก็เทคทางตรงนี้เยอะเป็นต้นนะครับครับกลัวมันไหมครับกลัวมันขนาดไหนที่บอกว่ากลัวแล้วเราไม่สามารถเอาชนะมันได้หรอกนอกจากทำความเข้าใจจริงผมไม่ค่อยกลัวเลยในชีวิตนะครับแต่ถ้าตอบคำถามมันคือเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คอนโทรลไม่ได้ใช่ครับเรื่องสมมติว่ากลัวไม่มีตังค์เปรียบเทียบง่ายๆกับคนทั่วไปเนาะสมมติกลัวไม่มีเงินใช้ในชีวิตไหมมันยังไม่ยากก็หางานทำขยันคิดก่อนทำดีๆมันโอกาสมันเยอะมากแต่การห้ามไม่ใครคนนึงไม่ตายจากเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงซึ่งถ้าเรากลัวการจากลาครับขออนุญาตถามในวันที่อาม่าเสียจริงๆอะครับมันจากลากันจริงๆการจากลามันน่ากลัวแบบที่เราคิดไหมครับมันไม่ได้น่ากลัวเพราะเรารู้แล้วว่ามันต้องเกิดแต่เรากลัวเพราะไม่อยากให้มันเกิดเร็วไม่อยากจะให้มันเกิดเลยถ้าเลือกได้อย่างเงี้ยฮะถามว่ารู้สึกยังไง
จริงๆวันที่อาม่าจากคือวันที่เราต้องกลับมากรุงเทพเมื่อมาถ่ายงานงานหนึ่งก็สำคัญมากๆแหละเราก็กลับไปตอนเช้ากลับไปก่อนได้อยู่วันหนึ่งครับก็กลับไปก็ขาจะกลับมาก็เดินไปเซย์กู๊ดบายใน ICU ที่เขาเป็น ICU ที่มันมีคอนโดยาเยอะๆจินตนาการตามยาที่เป็นกล่องๆอ่ะสัก 4-50 อันเยอะมากมีเครื่องฟอกไตมีอะไรอย่างเงี้ยครับมีญาติเยอะแต่ก็ต้องเดินบอกอาม่าว่าคือพ่อบอกว่าเฮ้ยให้ไปลาอาม่าเดี๋ยวจะมีพระมาสวดอะไรเงี้ยสวดเพื่อบอกผมก็แบบมันหมายความว่าอย่างนั้นป่าววะแต่ก็คงใช่แหละดูจากชีพจรที่มันเหลือ60ต้นๆมันไม่เวิร์กแล้วก็ต้องเดินไปบอกแต่สิ่งที่ยากที่สุดในการทำก็คือแค่การจะบอกอะไรออกจากปากโดยให้ไม่ให้เขาเห็นว่าเราร้องไห้มันยากมากณเวลานั้นซึ่งมันก็ไม่ได้แหละเพราะก็ร้องไห้แหละผมก็เลยพูดได้เบาๆแล้วก็สัก2 ครั้งบอกรักสัก2 ครั้งแล้วก็เดินออกมานั่นแหละครับประมาณนั้นครับขอบคุณครับโปมองเรื่องการจากลาการสูญเสียยังไงบ้างครับกลัวมันหรือเปล่ามองมันยังไงบ้างลึกๆก็กลัวนะครับแต่ก็มองว่านี่สมมติถ้าแบ่งเป็นชั้นอันนี้คือความกลัวอันนี้คือความเข้าใจในเรื่องธรรมชาติซึ่งความกลัวมันอยู่ลึกกว่าแล้วมันก็เลยปฏิเสธไม่ได้ว่าคือยังไม่เคยประสบกับตัวเองแบบจริงๆจังๆเข้าใจก็เลยไม่แน่ใจเพราะอย่างตอนที่อากงอาม่าเสียอะไรเงี้ยคือมันเป็นช่วงที่เราแบบขนองมากอ่ะเราเลยแบบมีวิธีคิดอีกแบบนึงอะไรเงี้ยเข้าใจยังไม่ทันได้คิดหรือว่าละเอียดมันกับเรื่องความสัมพันธ์หรือว่าอะไรแบบพวกนี้มากเนาะมันมีเรื่องอื่นให้เราโฟกัสและคิดมากกว่าเราใช่ป่ะมันเป็นประมาณนั้นป่ะเพราะเราน่าจะคล้ายๆกันมั้งเนี่ยคือพอตกตะกอนจริงคือมันเป็นว่าเราชิฟความรู้สึกแบบเคลื่อนย้ายความรู้สึกสมมติว่าอันนี้คือความรู้สึกจริงอันนี้คือความจริงแต่เราดันปรับให้ไปมองอีกแบบนึงคือหมายความว่าคือเราใช้ความสามารถในการเคลื่อนย้ายมองแล้วเราก็โฟกัสได้แค่ตรงเนี้ยแล้วให้อันนี้มันผ่านเลยไปใช้คำว่าใช้ความสามารถในการเคลื่อนย้ายเพราะเขียนด้วยนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่ทำได้แต่ในอีกแง่มุมหนึ่งฮะเวลามันเป็นการใช้ความสามารถเพื่อเคลื่อนย้ายเนาะมันเป็นการใช้ความสามารถอ่ะมันไม่ได้แบบเรายังไม่ได้รู้สึกถึงสิ่งนั้นจริงๆอ่ะแต่ว่าโปสามารถเคลื่อนย้ายมันได้พอเคลื่อนย้ายมันไปเรื่อยๆทำมันไปบ่อยๆบ่อยๆส่งผลกระทบอะไรกับเราในเชิงลึกๆลงไปบ้างปะทำให้เราไม่ละเอียดกับธรรมชาติในแง่นี้คือไม่ใช่แค่ความรู้สึกนะครับแบบแม้กระทั่งแบบกับคนรอบข้างกับสิ่งของของเรากับทุกอย่างในชีวิตอ่ะเข้าใจมันคือโปเป็นคนอดทนเก่งครับแล้วมันเป็นสิ่งคือเหมือนคือโปศึกษาเรื่องเขาเรียกว่าเรื่อง brain เรื่องจิตใจเรื่องร่างกายอะไรเงี้ยเราเลยรู้ว่าสมมติว่าพอความรู้สึกนี้มันขึ้นมาแล้วความรู้สึกมันขึ้นมาเราจะสามารถเบี่ยงเบนมันยังไงได้บ้างสมมติว่าเฮ้ยเราหิวข้าวโปก็กลับมาที่เราลองหายใจหรือว่าลุกขึ้นเดินไปหาอะไรมองไปหาอะไรดูอันนี้พวกนี้มันคือการเบี่ยงเบนความสนใจแหละแล้วโปจะถนัดในการทำพวกนี้งั้นโปเลยเอาพวกนี้มาทำกับความรู้สึกตัวเองมันเลยทำให้แบบว่าพอช่วงเวลาพวกนี้มันผ่านไปเราก็เหมือนแบบก็ผ่านเลยไปเลยแต่พอเหมือนแบบพอมันนึกย้อนแล้วให้แบบซูมอินมันเข้าไปอ่ะจริงๆเรารู้สึกนะมันรู้สึกอยู่ข้างในแต่เราแค่ไม่เคยที่จะแบบละเอียดกับมันเลยแล้วประกอบกับการที่แบบคือเราเรียกว่าอะไรคือเราอยู่กับตัวเองเยอะมันเลยทำให้แบบแล้วปกติเวลาแบบพื้นฐานชีวิตคือเรามีอะไรเราไม่ค่อยเล่าให้ใครฟังมันเลยเหมือนไม่ได้มีการแบบพูดคุยเพื่อเอามาแบบว่าพัฒนาต่อพัฒนาและสรุปว่าความรู้สึกนี้คืออะไร
สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรการเดินทางในชีวิตเป็นอะไรนั่นคือสมมติถ้าเกิดว่าดูทุกรายการที่โปรสัมมาโปรจะเป็นคนที่ตัดสินใจแล้วโปรทำเลยตัดสินใจแล้วทำเลยแต่มันก็เลยส่งผลให้เป็นแบบนั้นในวันนั้นแต่ถามว่าเสียใจไหมก็ไม่ได้เสียใจเพราะสุดท้ายที่เกิดขึ้นวันนั้นน่ะมันทำให้เราเข้าใจชีวิตในช่วงวัย30ที่เราไม่เคย30มาก่อนได้อย่างแบบเรียกว่าคมมากขึ้นเราเลยเข้าใจแล้วเฮ้ยถ้าเราทำงั้นมันจะเป็นแบบนี้ทำงี้มันจะเป็นแบบนั้นทุกวันนี้ยังถนัดในการเคลื่อนย้ายสิ่งเหล่านั้นอยู่เหมือนเดิมไหมเรียกว่าเราลองทำอีกแบบหนึ่งเราลองทำแบบพุ่งชนกับมันเลยแทนที่เราเอาไอ้ความอดทนตรงเนี้ยไปใช้กับในการเบี่ยงเบนอะไรเราเหมือนแบบใช้พลังทั้งหมดในการซูมอินเข้าไปสมมติว่าตอนเนี้ยเรามีความสุขเหรอความสุขยังไงอะสุขคืออะไรอะความสุขเป็นแบบไหนความสุขหน้าตาเป็นไงอะแล้วสุขได้ยังไงอะความสุขมากหรือน้อยอะเราซูมอินไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปมันเลยทำให้เราได้เข้าใจอะไรมากขึ้นแล้วพอได้มารู้พอได้ค้นหาจริงๆอ่ะความสุขมันมีเป็น1,000,000,8 element มากอ่ะมันไม่ใช่สุขก็สุขดีใจก็ดีใจตื่นเต้นก็ตื่นเต้นกินอร่อยมันไม่ใช่แค่นั้นอ่ะอร่อยคืออร่อยเพราะรู้สึกดีหรืออร่อยเพราะเราไม่เคยกินสิ่งนี้มาก่อนหรืออร่อยเพราะว่าเราได้กินกับคนรอบข้างคนนี้คือมันละเอียดมากคือเหมือนเราพยายามละเอียดกับชีวิตมากขึ้นเพื่อให้เราไม่เสียดายว่าแบบตั้งแต่เกิดมาจนวันนี้เราแบบมันได้ทำอะไรเราไปแล้วบ้างอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณครับไม่เห็นพาร์ทของการใช้ความสามารถในการเคลื่อนย้ายเนี่ยจัดวางเรียงความรู้สึกของโปอยู่มากน้อยขนาดไหนครับก็เยอะนะครับจริงบางทีเขาทำแล้วอาจจะไม่ได้พูดหรือแสดงออกมาด้วยแต่ผมเห็นถึงจุดตรงนั้นเยอะอยู่แล้วเพราะว่าจริงมันเห็นกับวิธีการในการจัดการในการทำอะไรที่เขาแสดงออกมาค่อนข้างเยอะครับคือไอ้ความละเอียดที่เพิ่งพูดไปแบบตะกี้น่าสนใจที่พูดว่าเรื่องกินแล้วอร่อยอร่อยเพราะอะไรอร่อยเพราะบรรยากาศอร่อยเพราะอาหารมันรสหวานถูกใจหรืออะไรก็ตามเนี่ยเป็นต้นผมว่าจุดนั้นเขาแคปเจอร์ตรงนั้นเยอะขึ้นเห็นได้ชัดสังเกตเช่นการถ่ายรูปการแสดงออกของอารมณ์ความรู้สึกณเวลาณโมเมนต์ที่เขาใช้อยู่ตรงนั้นเยอะขึ้นซึ่งต่างจากผมจริงๆผมฟังอย่างนี้ผมก็รู้สึกว่าจริงๆน่าสนใจเพราะผมเป็นคนละเอียดในเรื่องที่เลือกที่จะละเอียดนิสัยถ้าไม่ก็คือช่างแม่งไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องบางเรื่องมันก็ควรจะเรื่องเล็กๆบางเรื่องก็ควรจะแบบละเอียดแต่ผมอาจจะปล่อยข้ามไปอย่างเงี้ยครับโอเคขอบคุณครับย้อนกลับไปน่าสนใจนิดเดียวครับคือเรื่องของอาม่าของไม้นิดนึงครับมันมีความเชื่ออย่างนึงซึ่งเราเชื่อแบบนั้นอยู่เมื่อสูญเสียสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปครับเราจะได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งกลับมาเสมอครับพออาม่าจากไปแล้วครับเขาทิ้งอะไรบางอย่างหรือว่าเราได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมจากการสูญเสียของเขาไปบ้างไหมครับจริงๆการสูญเสียของเขาก็คือมันทำให้เราเรียนรู้ว่าสิ่งที่เราคิดอยู่เสมอมันคือเราควรจะทำวันที่เรามีเวลาที่เรามีให้ดีที่สุดแล้วก็ควรจะแบ่งเวลาให้เป็นนึกออกไหมครับการที่เราเป็นเด็กคนหนึ่งมาต่างจังหวัดผมไม่ได้เสียดายเลยนะที่อาม่าจากไปแล้วผมรู้สึกผิดว่าทำไมกูไม่ทำอย่างนั้นอย่างนู้นอย่างนี้เพราะว่าเราได้ทำไปหมดแล้วแล้วก็รู้สึกว่าการที่เราเลือกจัดสรรอะไรที่ผ่านมามันเป็นสิ่งที่เราทำได้ดีแล้วสำหรับเขาไม่ใช่สำหรับเราด้วยสำหรับเขาก็สิ่งที่ได้รับกลับมามันคือการพิสูจน์จุดที่กำลังพูดอยู่ตรงนี้แล้วก็เป็นเรื่องของการได้ทบทวนสิ่งต่างๆโมเมนต์ที่มันเกิดงานศพหรืออะไรก็ตามก็จะเห็นถึงความกลมเกลียวของลูกหลานเห็นถึงบารมีที่อาม่ามีเห็นอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยมันก็จะเห็นเรื่องอื่นโผล่ขึ้นมาแทนทำให้เราได้เรียนรู้ได้วันต่อมาครับมีอยู่ประโยคนึงที่มาเขียนเอาไว้ในโพสต์ของอาม่าแล้วเราอ่านแล้วเราโหวงพอสมควรคือประโยคที่บอกว่าปกติมายจะไม่ชอบให้ไม่สะดวกไม่ถนัดเวลามีคนชมว่าหล่อใช่เราไม่ค่อยเชื่อยกเว้นแต่อาม่าคืออย่างนี้ผมเป็นคนไม่ได้รู้สึกว่าหล่อหรือไม่หล่อเป็นสิ่งที่เราต้องการหรือไม่หล่อดีกว่าไม่หล่อแน่นอนแต่ว่าเราไม่ได้บอกเฮ้ยกูต้องหล่อกูถึงจะสำเร็จผมไม่ได้เชื่อจุดนั้นแต่มันโอเคเป็นประตูแรกๆที่ง่ายbeauty standard บางอย่างมันช่วยแต่ว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่คีย์แก่นของการสำเร็จดังนั้นเวลาคนชมว่าเราหล่อเราจะรู้สึกแอบรู้สึกโอเคก็โอเค
แต่ไม่รู้สึกว่าแฮปปี้รู้สึกว่าเชื่ออ ม เพราะการชมเราหล่อหลายครั้งมากโปก็คงเป็นเขาไม่ได้ชมเพราะว่ารู้สึกว่าเราหล่ออะเขาชมเพราะจุดประสงค์อื่นซึ่งมันก็ดูออกก็เยอะแยะไงครับ แต่ทำไมอาม่าชมแล้วเราถึงไม่รู้สึกแบบนั้น เพราะเขาชมด้วยคือเด็กๆเขาไม่ชมอยู่แล้วนี่เป็นเด็กอ้วนนะเนาะเขาไม่ชม แต่หลังๆประมาณ5-6-7 ปีหลังเขาจะชม อืม ทุกครั้งที่กลับไปแล้วเจอ ต่อให้ยุคสุดท้ายที่เขาเริ่มจำอะไรไม่ค่อยดีแล้ว ความจำเหลือระยะสั้นๆ หรือยาวเลยเนี่ยเขาก็ยังพูดเรื่องนี้อยู่ มันให้แสดงให้เห็นว่าเขาชมด้วยความรู้สึกเขาจริง ๆ แล้วเขาก็ appreciate กับหลานเขาคนหนึ่งซึ่งหลานคนอื่นอาจจะทำความสำเร็จเรื่องอื่นให้เขาแฮปปี้แต่เราก็เป็นความสำเร็จในอีกแบบหนึ่งในความรู้สึกเขาเห็นหลานหล่อลูกหลานหล่อเขามีความสุขมันคือโกในการไปหาเขาแล้วมันคือความสุขกับการที่ได้ไปเจอเขาที่ทำให้เขามีความสุขจริงๆมันมีเรื่องอื่นด้วยแต่เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งแค่นั้นแล้วผมก็จะรู้สึกเขินเพราะผมรู้สึกให้เขาชมจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ขอบคุณมากครับ ครับ อาโปครับเปรียบเทียบชีวิตช่วง 30 เป็นหนังละครเพลงการ์ตูนหนังสือโปเขียนเป็นเพลงครับวิวาลดี้ครับเพลงนี้เราไม่เคยฟังครับแล้วก็เขียนดีเทลไปเยอะพอสมควรอธิบายมันให้เราฟังหน่อยเพลงนี้เหมือนกับอาโปในวัยนี้ยังไงบ้าง ต้องวงเล็บว่า Vivaldi Four Four Seasons Seasons ครับ โคเพใช่ไหม ไม่ใช่วิวาลาวิดาขอบคุณมีสักช่องหนึ่งไม่ได้เลยนะอะไรที่มันใกล้ๆคล้ายๆกันเนี่ยไม่ได้เลยโอเคมาเลยครับวิวาลดี้4 ซีซั่นครับ คือมันก็คือตามชื่อครับว่าแบบมันก็เหมือนวงกลมตอนแรกว่าชีวิตมันเป็นแบบนั้นน่ะมันเหมือนกับสมมุติว่าอันนี้คือต้นปีใช่ไหมครับเราจะเฝ้ารอแบบเฟสติวัลสมมติคริสต์มาสเป็นเฟสติวัลหนึ่งที่โปชอบโปจะเฝ้ารอมันทั้งๆที่มันเพิ่งผ่านไปนะแต่โปเก็บทุกโมเมนต์ตอนที่เป็นช่วงคริสต์มาสเลยนะแล้วโปเห็นเลยว่าเฮ้ยเราอยู่ในโมเมนต์นั้นนะทุกคนรู้สึกแบบนั้นแต่พอเวลามันผ่านไปคนก็รู้สึกอีกแบบหนึ่งทั้งๆที่มันคือที่เดิมแบบเดิมสมมติแบบว่าตรงหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ใช่ไหมครับช่วงเวลาคริสต์มาสก็จะโหทุกคนแบบรู้สึกอิ่มเอมถ้าเกิดว่าพี่กวงสังเกตนะคนช่วงนั้นนะจะเดินยิ้มการเดินกับคู่รักหรืออะไรก็ตามดูมีความสุขในครอบครัวอะไรเงี้ยแต่พอผ่านไปเป็นช่วงซัมเมอร์เฮ้ยที่เดียวกันเลยนะแต่คนน่ะสีหน้าความรู้สึก energy มันเปลี่ยนนั่นหมายความว่าชีวิตคนคือเป็นแบบนั้นน่ะที่มันเริ่มที่มันคือมันจะเป็นเพลงแบบ classical music โปจะฟังเพลงนี้แล้วโปจะชอบเพราะรู้สึกมันผ่อนคลายแล้วเราจะรู้สึกอยู่ในบรรยากาศแบบนั้นมันเป็นแบบอะไรพวกเนี้ยคือมันทำให้เรารู้สึกว่ามันเหมือนเป็นการ express ความรู้สึกแทนเราเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นแบบนี้พอช่วงนึงมันผ่านไปมันก็อย่างมันเริ่มต้นด้วยแบบspring ฤดูใบไม้ผลิพอผลิเสร็จแบบเข้าซัมเมอร์เป็นช่วงที่ใบไม้มันเบ่งบานสดชื่นในความแบบสดชื่นชุ่มชื้นพอมันผ่านไปมันกลายเป็นออทัมที่ว่าใบไม้เริ่มร่วงพอมันร่วงเสร็จแบบความรู้สึกเราเป็นยังไงความรู้สึกเราเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่ทำมาทั้งหมดทั้งปีมันเป็นไงบ้างพอเข้าช่วงวินเทอร์มันรู้สึกเริ่มผ่อนคลายมันรู้สึกแบบเย็นเยือกมันรู้สึกเริ่มสงบแล้วมันรู้สึกเหมือนแบบเริ่มเซตโตแล้วว่าทั้งปีเราได้ทำอะไรบ้างเป็นยังไงบ้างแล้วมันก็วนกลับไปมันเหมือนแบบโปในความรู้สึกโปนะโปคิดว่ามนุษย์เราก็คือธรรมชาติพอเราก็เติบโตพีดอกออกผลเบ่งบานแล้วก็ร่วงโรยลาแล้วก็หายไปแล้ววนความรู้สึกคนก็เป็นแบบนั้นโปก็เลยเลือกของ Vivaldi Four Seasons เป็นการบรรยายตัวโปตัวโปเองชอบฤดูหนาวที่สุดด้วยไหมครับโดยเนเจอร์จริงโปชอบช่วงสปริงคือช่วงต้นปีโอเคทำไมถึงรู้สึกว่าชอบช่วงต้นปีมากที่สุดครับใกล้วันเกิดหมอดิใกล้วันเกิดใช่นี่ก็เพิ่งวันที่ออน EP ที่เพิ่งออนแอร์ไปก็คือเพิ่งผ่านวันเกิดมาพูดถึงวันเกิดเนี่ยมาย้อนกลับไปตอนที่ก่อนนั้นเนี้ย
คือโปรเป็นคนใช้เวลากับตัวเองเยอะมากแล้วมันทำให้แล้วพอเราชิฟมุมมองเก่งอ่ะมันทำให้เราอ่ะไม่เคยละเอียดกับวันนี้เลย ให้เหมือนกันเลย เป็นข้อไม่ดีในชีวิตนะ ใช่แล้วเพิ่งมารู้ว่าเฮ้ยแล้วเราก็ค้นหาว่าทำไมเราถึงไม่เคยใส่ใจวันเกิดตัวเองเลยเพราะตั้งแต่เล็กยันโตคือแบบน้อยมากที่ป๊าม้าเราจะแบบแฮปปี้เบิร์ธเดย์แล้วมีเค้กมันมารวมกันเงี้ยแล้วพอเวลามันผ่านไปเราก็ลืมใส่ใจสิ่งนั้นแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันคือแค่เป็นวันหนึ่งที่ผ่านมาแล้วผ่านไปแล้วเสร็จปั๊บจนกระทั่งวันหนึ่งแฟนคลับจำได้ว่าแฟนคลับอ่ะจัดงานให้แล้วพอไปความรู้สึกมันเปลี่ยนรู้สึกว่าเฮ้ยโหคนที่เขารักเราอ่ะยังใส่ใจเรามากกว่าเราใส่ใจตัวเองอีกเราดูความรักที่เขามีให้ดูของที่เขามาให้เราดูการตั้งใจของเขามาการได้จัดงานเลยก็ตามมันเลยทำให้เห็นว่าโหเขารักเรามากขนาดนี้แปลว่าเราก็ต้องใส่ใจตัวเองเหมือนกันนะเราได้เรียนรู้และเข้าใจว่าความรักนี้คืออะไรเพื่อที่จะส่งกลับไปถึงเขาแล้วมันก็เลยเหมือนย้อนกลับมาในช่วงของสปริงว่าแบบทำไมถึงชอบช่วงนี้ที่สุดเพราะรู้สึกว่ามันเป็นความเบ่งบานที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นมันเหมือนแบบคือทุกครั้งที่จะทำอะไรโปรู้สึกว่าโปต้องเบิกบานและเบ่งบานเสมอสมมติว่าแบบการทำงานทุกครั้งอ่ะโปจะรู้สึกว่าเราเพลียละเราเหนื่อยละไม่ได้เราต้อง get fresh เข้าไว้เพื่อที่จะส่งต่อพลังงานต้องสดเสมอใช่ต้องรู้สึกว่าสดเสมอต่อให้เราจะทำงานนี้มา10 ครั้งละเราต้องรู้สึกสดเสมอเพราะว่ามันจะทำให้เราไม่มีมุมมองแบบอื่นไม่มีมุมมองเห็นแก่ตัวกับตัวเองว่าเราทำสิ่งนี้เพราะไม่ต้องทำไม่ใช่เราสมัครเข้ามานะเราไม่ได้มีใครลากเข้ามานี่เราสมัครเข้ามาใช่เราสมัครเข้ามาขอบคุณทำไมเราถึงต้องแบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งนี้เราต้องแบบคือการที่เราทำสิ่งนี้ไปแล้วเรารู้สึกแบบชินชากับมันนะแล้วยูลืมไปหรือเปล่าว่ายูสมัครเข้ามาหรือใครพาเข้ามางั้นไม่ต้องถามตัวเองทุกครั้งมันเลยชอบช่วงนี้เพราะมันรู้สึกว่าต้องแบ่งบานอยู่เสมอสมมติพี่กวงเจอโปพี่กวงไม่รู้เนี่ยว่าโปเจอมางั้นโปต้อง get fresh มันไม่มีใครมาถามอยู่แล้วแล้ววันนี้พร้อมคุยป่ะมันไม่มีใครถามหรอกโอเคเฮ้ยขอบคุณมากเลยเมื่อกี้พอพูดเรื่องคุณวันเกิดขึ้นมาใช่เราเป็นหนึ่งในคนที่คิดว่าวันเกิดมันคือวันทั่วๆไปวันนึงเหมือนกันใช่แต่เราลืมไปว่ามันเป็นวันธรรมดาของเราอะแต่มันพิเศษสำหรับคนอื่นใช่เช่นเดียวกันและไอ้คนพิเศษมันดันเป็นเราเห็นไหมสิแล้วเราดันไม่รู้สึกว่ามันสำคัญอะไรแบบนี้นะเพราะฉะนั้นลองนึกดูหน่อยวันเกิดในปีนี้มันอาจจะเป็นพรวันเกิดมันจะเป็นของขวัญที่เราเคยอยากได้อะไรอย่างเงี้ยเราไม่แน่ใจว่าในวัย30และ32เปลี่ยนไปบ้างไหมครับกับปีอื่นๆที่ผ่านมาสำหรับโปเปลี่ยนนะโปในก่อนหน้านี้เราโฟกัสที่ตัวเราว่ามันเหมือนคนที่ไม่เคยใส่ใจตัวเองจนกระทั่งวันหนึ่งมาใส่ใจตัวเองเราเลยรู้สึกว่าแล้วจริงๆแล้วเราอยากได้อะไรหรือเราอยากทำอะไรให้กับตัวเองแต่พอณวันนี้พอมันผ่านมาโตจน30แล้วเรารู้สึกว่าคนเราอยากเห็นคนที่เขารักเราเขามีความสุขหรือเขาแบบสงบหรือรู้สึกดีหรือได้รับในสิ่งที่เขาอยากได้อย่างเงี้ยอันนี้คือเป็นมุมมองนะอายุตอน30โอเคที่เปลี่ยนแปลงไปขอบคุณมากครับไม่เปลี่ยนไปไหมครับคล้ายๆโปเลยครับอันนี้ไม่ใช่เพราะว่าพูดให้ดูดีมันสัจธรรมมันยิ่งเราโตขึ้นเราได้ไปลิ้มรสอะไรเยอะขึ้นเราจะเข้าใจถึงธรรมชาติที่มันเป็นอยู่มากขึ้นนะผมว่าเรื่องความสงบเรื่องความสุขที่มันเรียบง่ายเรื่องสุขภาพร่างกายเรื่องอะไรพวกนี้คือเรื่องเบสิกที่เราก็ต้องการมันมากขึ้นในช่วงวัยที่เพิ่มขึ้นนะครับไอ้เรื่องเงินทองเลสเซถ้าพูดขำๆอยากได้แบบบ้านติดทะเลอะไรเงี้ยผมก็อยากได้อยู่แน่นอนที่แบบอย่างนั้นแต่ว่าบ้างนะถ้าถามว่าอยากได้อะไรตัวก็คืออะไรบ้านติดทะเลครับติดทะเลครับเผื่อแบบอยากไปเที่ยวภูเก็ตก็มีเผื่ออยากไปที่ไหนที่นี่จีนญี่ปุ่นอะไรก็ว่ามีข้างหลังแต่ว่าสิ่งที่ซิมเปิลที่สุดแล้วมันสร้างได้แล้วเราก็ขอทั้งให้เราและให้คนรอบตัวเนี่ยก็คือเรื่องสุขภาพเรื่องความสงบและเรียบง่ายในการ
เข้าใจตัวเองในการสร้างความสุขให้ตัวเองผมว่ามันเป็นเรื่องที่ยิ่งใครทำความเข้าใจมันได้เร็วแล้วก็จัดการกับตัวเองในเรื่องพวกนี้ได้เร็วยิ่งเป็นคนที่ได้กำไรชีวิตเยอะครับ ข้อต่อมาครับเรื่องที่ทำให้ร้องไห้ง่ายเนี่ยโปเขียนไว้ว่าไม่ค่อยร้องไห้เนาะส่วนของมาอย่างที่บอกเมื่อกี้คือการจากลาคุยเรื่องการร้องไห้นิดนึงครับมายังมีเรื่องให้ร้องไห้อยู่แต่โปตอบว่าไม่ค่อยร้องไห้เป็นแบบนี้มาโดยตลอดไหมครับเป็นคนไม่ค่อยร้องไห้ปะคือถ้าเป็นตอนเด็กๆอ่ะก็อย่างเรื่องที่พูดไปก่อนอันนี้ว่าโปจะชิฟมุมมองเก่งความรู้สึกเก่งจัดวางมันใช่จัดวางมันแต่พอที่เราโตขึ้นมาเราเริ่มละเอียดกับตัวเองมากขึ้นน่ะก็จริงมีเรื่องที่ร้องไห้ก็น้อยเหมือนเดิมแต่มันเปลี่ยนแปลงไปไหมครับมันเปลี่ยนแปลงไปตรงที่เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นว่าไอ้ความเสียใจที่มันเกิดขึ้นกับเราอะเราเสียใจเรื่องอะไรแบบไหนเลเยอร์เป็นยังไงเหมือนตอนที่อกหักหรืออะไรเงี้ยเราก็แบบโอ๊ยเราจำได้เลยว่าเป็นวันที่แบบเปิดเพลงไปเรื่อยๆอ่ะ3 ชั่วโมงอ่ะแล้วหลับตาอย่างนั้นอ่ะแล้วจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าหลับหรือไม่หลับอ่ะแต่รู้แต่ว่าแบบโหอยู่ในโมเมนต์นั้นนานมาก3 ชั่วโมงอ่ะแล้วสิ่งที่ค้นพบในความละเอียดที่เราฝึกไปทุกวันเนี่ยมันทำให้รู้ว่าไอ้เรื่องที่ร้องเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของแบบของเพลงหรืออะไรเงี้ยมันทุกครั้งทุกโมเมนต์ที่เรารู้สึกถึงการที่ไม่มีแล้วหรือการจากลาเนี่ยนั่นแหละคือตัวจุดประกายที่ทำให้ร้องก็เลยรู้สึกก็เลยเข้าใจสิ่งที่พี่หมายพูดมันเหมือนเวลาน่าจะคล้ายเวลาเราเอาหมาไปปล่อยสักที่นึงหมายถึงสมมติเราไปเที่ยวแล้วไปฝากเขาเลี้ยงหมาก็ต้องร้องไห้อ่ะคือมันถูกทิ้งให้อยู่ตัวคนเดียวเราลืมบอกบทหนึ่งของรายการว่าพยายามอย่าพูดเรื่องหมาไม่ใช่เราเล่นเราเพิ่งเป็นพ่อหมามาได้2 ปีแล้วเราแบบเราเป็นแบบนั้นนะครับเราแบบชีวิตเราจะผูกอยู่กับมันเราจะคิดถึงมันใช่ครับตอนที่บอกว่าเวลาเอาไปฝากอ่ะมันน่าจะต้องร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละเราถ้าในเคสนี้เราก็เหมือนกันพอต้องลาจากน่าจะเหมือนหมาถูกปล่อยไว้สักที่นึงเรายังไม่ตายแต่ว่าเจ้าของเราไม่รู้หรือเจ้าของความรู้สึกเราณเวลานั้นไม่รู้อยู่ไหนมันเหมือนแบบแววตาแบบนี้รอยยิ้มแบบนี้น้ำเสียงแบบนี้กลิ่นแบบนี้คือมันไม่มีอยู่แล้วอะไรเงี้ยโอเคขอบคุณครับถ้างั้นเรา2 คนเห็นกันและกันร้องไห้ที่ไม่ใช่อยู่ในฉากไม่ใช่อยู่ในงานกันบ้างไหมครับเป็นคู่ที่ได้เห็นช่วงเวลาเหล่านั้นของกันบ้างไหมถ้าร้องไห้มันไม่เคยเห็นแน่นอนไม่เคยโปอันนี้ไม่เคยเลยใช่ไหมแน่นอนซึ่งอันนี้เราตั้งใจที่จะไม่ให้ใครเห็นด้วยใช่ไหมพี่เหรอพี่เคยโปเห็นนึกก่อนเคยเหรอเคยคือโปอ่ะจะเป็นคนเก็บความรู้สึกคอนเสิร์ตป่ะในช่วงคอนเสิร์ตหรือว่ามันมีหลายโมเมนต์แต่ส่วนใหญ่คือโปจะให้แบบ private space อยู่แล้วคือพอเราเห็นเขาอ่ะเราจะไม่ได้ไปปอบหรืออะไรก็ตามคือเราเชื่อว่าแบบต้นไม้ต้นนั้นคือเขาจะมีวิธีการจัดการตัวเองในภาวะต่างๆเราก็ให้ space เราก็เดินไปทำอย่างอื่นเราก็ไม่ได้เห็นแบบจะคือพอเห็นแล้วว่าโอเคแบบร้องหรืออะไรเงี้ยหรือจะมาแล้วเราก็เดินไปที่อื่นแต่ถ้าเป็นของโปพี่หมายไม่เคยเห็นไม่เคยแน่นอนใช่ไหมไม่เคยเห็นแต่น่าจะมีโมเมนต์เดียวคือตอนคือถ้าพูดที่แบบทุกคนบนโลกเห็นก็คือตอนมีคอนเสิร์ตคินพอดเดอะซีรีส์อันนั้นนึกออกถ้าร้องมันจะเป็นแบบความตื้นตันแล้วอิ่มเอมตอนนั้นมันคือการต้องลาจากนั่นแหละครับมันเกิดจากเรื่องของเจฟด้วยที่ต้องไม่ได้อยู่ทีมเดียวกันนะแล้วก็เรื่องของการต้องถอดออกมาจากคินพอดที่เราหลักณโมเมนต์ตอนนั้นพูดก็ยังโหวมันเป็นสิ่งที่เราทำมาคือต้องบอกคินพอสมัน2 คนนี้มันเริ่มมาตั้งแต่มันยังเป็นวุ้นใช้คำว่าวุ้นจริงมันก็วุ้นจริงๆใช่วุ้นที่มันมาถึงจุดที่มันต้องใช้คำว่าพอแล้วเพื่อไปอย่างอื่นต่อเนี่ยมันเหมือนเราเลี้ยงหมาขึ้นมาแต่มันไม่เกิดนะครับพอบอกว่าอย่าพูดเดี๋ยวพูดใหญ่เลยนะไม่แล้ววันนึงนั่นแหละแล้วเราเล่นเราชอบคุยเรื่องหมามากเราเล่นกันคุยได้เลยพูดได้เลยแล้ววันนึงเราต้องบอก
เดี๋ยวต้องไม่อยู่แล้วต้องปล่อยน้องมาแล้ว ไม่รู้จะเจออีกวันไหนนะแต่เราต้องไปจากกันแล้ว นี่กำลังบอกว่านี่เหมือนกำลังเอาเจ๊ไปฝากไว้เหรอ ไม่ใช่ แล้วเจ๊ก็ตาลอยอยู่อย่างนี้เลยนะ ในเรื่องเจคือเรื่องหนึ่งในเรื่องเพื่อนร่วมงานที่เขาเช่นคนเก่งมีพรสวรรค์เราก็ชอบเวลาเห็นเขาเพอร์ฟอร์มชอบเวลาเห็นเขาทำงานเพราะว่าเขาเป็นคนเก่ง เปิด YouTube ดูได้ แล้วก็เรารู้สึกว่าเฮ้ยกินพอสมันจะไอ้นี่แล้วมันณเวลาตอนนั้นมันก็ห้ามไม่ได้ก็อ๋อใช่เพราะฉะนั้นมันก็มีตื้นตันแต่มันแน่ๆอยู่แล้วใช่แต่ในขณะเดียวกันมันกำลังจะเกิดโมเมนต์การจากลาด้วยซึ่งที่เรากลัวแล้วผมรู้อย่างนึงว่าพอมันไป on the top ทุกอย่างมันโลกมันจะมีการปรับฐานปรับสภาพของมันนะครับคือมันขึ้นไปพีคจุดนึงกินพอสเดี๋ยวมันก็ปรับคือเราไม่ได้ห่วงกันอยู่บนที่สูงนะแต่เราห่วงว่าพอการปรับมาโมเมนต์เมมโมรีตอนนั้นมันคือโมเมนต์ที่เราต้องบายแล้วมันธรรมชาติก็แค่ร้องไห้เพราะตื้นตันผสมกับการต้องบายลาจากพวกนั้นนะครับมันก็เลยนานนิดนึงเฮ้ยพอพูดถึงเรื่องการขึ้นไปขึ้นมาแล้วอะครับเราขอชวนคุยอีกเรื่องนึงเพราะว่าไมอาโปก็เป็นอีก2คนเนอะที่แบบได้รับการยอมรับแบบในวงกว้างหรือว่า international อ่ะมันมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมเนี่ยมันคือหนึ่งในหมุดหมายของการบอกว่าเรากำลังขึ้นไปข้างบนใช่ป่ะเรารู้สึกยังไงกับไอ้กราฟของมันในตอนนี้บ้าง impact ต่างๆที่เราได้รับถ้าเราอ่านข่าวนะเขาเขียนมูลค่าสื่อที่มันเพิ่มขึ้นสำหรับ2คนมันก็แบบเยอะแบบมากๆเลยนะอะไรอย่างเงี้ยติดท็อป500 BOF ใช่ไหมครับอะไรแบบเนี้ยมันก็แบบอยู่ในจุดที่มันเหมือนกำลังจะขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนกันมองกราฟตรงนี้กันยังไงบ้างข้าของผมดีใจกับการคือเราไปเพราะทำงานให้คนที่เราเลือกร่วมงานด้วยไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนร่วมงานด้วยครับการที่เป็นอย่างนั้นคือเรา achieve ใน goal ของเราในการทำงานร่วมกันได้สำเร็จและในเวเดียวกันมันคือการ express ในหมู่มากของความสุขบางอย่างเพราะแฟนคลับเราหรือคนที่เป็น audience เราที่เขาชอบในเวแบบนี้เขามีความสุขร่วมนั่นคือถ้าสำหรับผมคือเป้าหมายพวกนั้นมันสำเร็จแล้วผมจะดีใจตรงนั้นแล้วอีกขาหนึ่งผมจะรู้สึกว่าทีมเองที่เขาพยายามไม่น้อยกว่าเราครับทีมทั้งเป็นแบรนด์ทั้ง Beyond Cloud ทั้งใครก็ตามเนี่ยเขาก็สำเร็จด้วยเพราะมันปฏิเสธไม่ได้ว่าไม่ใช่แค่ผมไม่ใช่แค่โปรสำเร็จเราไปด้วยกันนะครับสำหรับผมเป็นสองเรื่องนี้ครับโปรครับก็คล้ายๆพี่หมายก็ย้อนกลับไปที่ United We Are United We Fall รวมกันมันเหมือนกันที่แบบเราเดินมาพร้อมกับทีม Beyond Cloud พร้อมกับ Dior หรืออะไรก็ตามอ่ะที่พอมันเติบโตขึ้นน่ะมันเลยรู้สึกว่าเราดีใจที่เราได้อยู่ตรงนั้นเราแค่เป็นเหมือนตัวสื่อสารแทนพวกเขาเองแต่จริงๆแล้วมันมีพวกเขาซัพพอร์ตมันอยู่เยอะมากหรือแม้กระทั่งแบบพลังของแฟนๆทั่วโลกอ่ะคือจริงๆคือเราต้องขอบคุณพวกเขาอ่ะแล้วเราขอบคุณมาตลอดทุกครั้งที่ได้เห็นแบบEVM หรืออะไรสักอย่างหรือค่าพวกนี้โบจะรู้สึกแบบขอบคุณนะขอบคุณเพราะว่าแฟนๆใช่แฟนๆที่แบบซัพพอร์ตกันโอเคคือเราตั้งใจทำงานเต็มที่แหละแต่สิ่งที่ดีใจที่สุดก็คือเราเหมือนเราได้ทำอะไรให้เต็มที่กับคนที่เราทำงานด้วยคือเหมือนที่พี่มายบอกสมมติเราทำงานกับ Dior เรามีโชคดีมีโอกาสทำงานกับ Diorแล้วเราก็ทำงานเขาอย่างเต็มที่อ่ะแล้วพอเรามีโอกาสได้ไป BOF เลยอย่างเงี้ยมันเลยทำให้เหมือนแบบเป็นรูปธรรมว่าเฮ้ยเราสำเร็จในการที่เราได้ทำอะไรให้กับเขาแล้วนะมันไม่ใช่แค่เขาให้เราอย่างเดียวแต่เราได้แบบมันเราได้ทำงานร่วมกันเราได้ตอบแทนกันขอบคุณมากเลยเพราะฉะนั้นมูลค่าทางสื่อที่เขาตีออกมาที่ตัวของทั้ง2คนน่ะมันหมายความว่ามันคือมูลค่าของทีมงานของเราทั้งหมดคือจริงๆเป็นทั้งตัวเราทีมงานแล้วก็แฟนๆที่ซัพพอร์ตที่แชร์ครับอีกเรื่องนึงคือแบบคือโปชอบการแต่งตัวโปชอบการช่างเรื่องมาตั้งแต่เด็กแล้วจนกระทั่งวันนึงได้แบบได้ BOF อะไรเงี้ยแล้วแบบเขาตัดเสื้อผ้าให้ใส่อ่ะแม่งคือแบบคือคิมโจนที่เป็นดีไซเนอร์ระดับโลกที่เขาแบบเฮ้ย select เสื้อผ้าให้แบบพวกยูใส่นะแล้วโปก็ไปขอเขามาโปบอกว่าแบบขอเก็บไว้ได้ไหมก็ได้อันนี้ส่งสิครับได้แล้วเขาไม่รู้จะให้ใครอ่ะเดี๋ยวนี้น้อยใจครั้งหน้ากระซิบเดี๋ยวพี่ขอบ้างตอนนี้ไม่ได้ขอไปแล้วคนเดียวพูดจะได้แบบคราวนี้รู้แล้วตอนนี้กระซิบแล้วรู้แล้วว่ากระซิบได้แต่ถ้าพอมันได้กลับมามันก็เป็นเมมโมรี่จริงๆครับตอนเรา
แก่ที่เราใส่ ใช่ ทุกหุ่งเงี้ยเราคงไม่ได้ใส่ละแต่เราคงแบบเฮ้ยกูเคยแบบน้าอะไรเงี้ย คือมันเหมือนกับมันเหมือนกับมันได้เห็นเป็นรูปธรรมว่าเราได้ทำอะไรมาบ้างอ่ะ ใช่ครับถามคล้ายๆกับช่วงที่คุยเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เนาะกดดันไหมครับพอมันขึ้นไปเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆกว้างขึ้นเรื่อยๆทั้งสองคนมันคือในแนวทั้งกว้างทั้งลึกด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยมันลงไปเรื่อยๆมันกว้างขึ้นเรื่อยๆกดดันไหมครับถ้าเป็นเรื่องนี้ถ้าสำหรับโปอ่ะตอนแรกก็ถามตัวเองว่ากดดันไหมแต่มันก็ค้นหาเจอว่าเราก็ไม่ได้กดดันเพราะจริงๆแล้วเหมือนโกที่เราวางไว้อะมันดันเป็นไปในแนวทางที่เรากำลังเดินอยู่เรารู้สึกว่าแบบ we are on the right track อะไรอย่างเงี้ยแล้วคือมันโชคดีมากที่เรามีพาร์ทเนอร์สมมติถ้าวันนี้โปรเดินไปคนเดียวโปอาจจะรู้สึกกดดันก็ได้นะเราไม่รู้ว่าเราจะต้องแบบเห็นใครแล้วเป็นแรงบันดาลใจให้กับเราอย่างวันนี้เราหันเจอพี่หมายเฮ้ยสมมติเราทำงานหนักวันเนี้ยเฮ้ยพี่หมายก็หนักเหมือนกันก็ทำด้วยกันอ่ะหรือว่าแบบเฮ้ยเราตัวอย่างอ๋องก็ได้แบบวันนี้เราอ๋องอ่ะเฮ้ยหันมาเอานี่เหมือนกันเลยให้มาโยมันรู้สึกเหมือนมีแบบมันมีเพื่อนที่เดินไปด้วยกันน่ะก็เลยไม่ได้รู้สึกกดดันเข้าใจไม่ครับกดดันไหมครับกังวลกลัวไหมฮะของผมมีบ้างเป็นห่วงขอบคุณครับคือถ้าบอกถามผมต้องคิดก่อนว่ากดดันหรือเปล่าเพราะว่ามันไม่ได้รู้สึกว่าแบบยากหรือรู้สึกว่าแบบโคตรไม่แม่นใจขนาดนั้นแต่ว่ามันจะมีบ้างมาเป็นห่วงแล้วแต่เพราะด้วยความที่เป็นงานบันเทิงที่มันโตขึ้นเรื่อยๆไปในที่ใหม่ๆเรื่อยๆเนี่ยแน่นอนมันก็ต้องเจออะไรที่มันเราประเมินยากหรือคิดว่ามันกูมาถึงตรงนี้ได้ไงวะอะไรเงี้ยมีบ้างครับแต่ผมว่าพวกนั้นก็ดีกว่าไม่มีเพราะมันเหมือนเปรียบเทียบเหมือนเวลาเราจะขึ้นเวทีอะไรก็ตามจะเล่นคอนเสิร์ตหลังๆเป็นบ่อยแต่ผมต้องหาวิธีช่วยตัวเองคือมันจะไม่ตื่นเต้นแหละใช่ไอ้ความกดดันนี้มันเปรียบเทียบเหมือนเราตื่นเต้นก่อนขึ้นเวทีมันจะทำให้อะดรีนาลีนหรือความเอาตัวรอดสัญชาตญาณมนุษย์บางอย่างอ่ะมันเกิดแล้วเราก็จะเพอร์ฟอร์มหรือหาวิธีการในการเพอร์ฟอร์มตรงนั้นได้ดีขึ้นไม่น่าจะว่าทั้งสองคนเคยจินตนาการถึงภาพวันที่ตัวเองไม่ได้รับสิ่งพวกนี้แล้วกันไว้บ้างมากน้อยขนาดไหนครับผมไม่ได้คิดว่ามันเป็นภาพยังไงอ่ะแต่ว่าผมคิดว่ามันมีอยู่แล้วมีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าสิ่งที่ต้องเลือกคือจะเลือกว่าจะอยู่เบื้องหลังในวงการนี้ต่อหรือจะไอโซเลตหรือตัวเองออกไปในเวอื่นเลยอย่างเงี้ยซะมากกว่าแต่ภาพของการใช้ชีวิต daily life เนี่ยมันคงเป็นชีวิตที่เรียบง่ายมากๆครับแล้วก็คงยังมีคนรู้จักหลงเหลืออยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ได้สร้างความสุขในเวที่มันเล็กขึ้นและละเอียดขึ้นได้เล็กและละเอียดขึ้นแต่ตอนนี้มันใหญ่โอเคเราสารภาพตามตรงอาจจะไม่ได้ละเอียดในมุมของการเราไปคุยกับคนทุกคนโอเคก็กลับไปเหมือนเด็กอายุ15-16ตอนนั้นที่ไปคุยกับคนแปลกหน้าอยู่ได้บ่อยๆใช่ไหมครับขอบคุณครับอโปล่ะครับมันต้องคิดถึงไหมนะครับอันนี้เราไม่แน่ใจวันที่เราจะไม่ได้รับสิ่งเหล่านี้อีกต่อไปแล้วคิดครับคิดทุกวันคิดทุกนาทีคิดทุกวินาทีเลยคิดว่าอะไรคิดแบบไหนบ้างคือจริงๆคิดตั้งแต่วันที่ไม่มีจนถึงวันที่มีก็ยังคิดอยู่วันที่ไม่มีเราคิดอะไรอ่ะคิดว่าจะมีหรือคิดว่ามันก็ไม่มีแบบนี้แหละสำหรับโปมันคือคิดว่ามีโอเคขอบคุณครับงั้นทุกๆการใช้ชีวิตโปก็เลยจะจำภาพเสียงกลิ่นอย่างเช่นเราจำได้โปแม่งจำแม่นจนน่ากลัวเลยครั้งนี้แล้วโอเคเจอเลยขอบคุณครับอย่างเช่นจำได้ว่าเฮ้ยตอนนั้นน่ะอยู่นิวยอร์กอยู่ในห้องเรามองไปรอบห้องเลยเรารู้ว่าอันนั้นมันเป็นการทดลองใช้ชีวิตเรารู้ว่าชีวิตของเราอ่ะมันไม่ได้จบแค่นี้แน่นอนขึ้นสูงหรือลงต่ำไม่รู้แต่ต้องจำโมเมนต์นี้ให้ได้เพราะถ้าลงต่ำก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าขึ้นสูงเราต้องจำให้ได้ว่าเราเคยอยู่ในสภาพแบบนี้เพราะห้องที่โปอยู่อ่ะมันคือแค่เสาไฟแค่เนี้ยแล้วก็มาถึงเนี่ยเส้นเนี่ยอันเนี้ยคือห้องโปเล็กมากๆเลยใช่แล้วโปอ่ะแล้วคือการอยู่มันคือเตียงใช่ไหมเตียงเสร็จปั๊บมันเป็นโต๊ะทำงานแล้วหัวเตียงคือฮีเตอร์แล้วข้างๆอ่ะมันจะเป็นรูเล็กๆที่เอาไว้ให้แบบใส่ของงั้นโปก็จะเอาใส่กระเป๋าเดินทางอีก2อันแล้วโปก็หยิบเสื้อผ้าออกมาทั้งหมดอ่ะแล้วพับให้เล็กที่สุดเล็กๆๆๆๆเก็บแล้วเรียงขึ้นไปงั้นหมายความว่าทุกครั้งที่โปใช้อะไร
มันก็เพิ่มนิสัยช่างเลือกขึ้นอีกว่าเอ้ยวันนี้นี่เลือกงั้นคือโปเวลาโปจะแต่งตัวหรืออะไรเงี้ยโปจะแผนไว้ก่อนว่าพรุ่งนี้เราทำสิ่งนี้กาลคือไม่ได้แผนว่าต้องแต่งตัวดีไม่ดีนะฮะแผนว่ากาลเทศะคืออะไรปึ๊บหยิบมาแล้วจัดการโปจะไม่ให้เสียเวลาก่อนออกจากบ้านจะทำให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้อะไรเงี้ยแล้วคือโปก็จำโมเมนต์นั้นไว้ว่าเฮ้ยไอ้ที่เราอยู่อ่ะแล้วคือความน่าสนใจคือคนส่วนใหญ่ถ้าเริ่มไปนิวยอร์กอ่ะเขาจะไปอยู่กันแถบบนที่โอเคมันราคาจับต้องได้หน่อยแต่โปคิดแล้วว่าต่อให้ไงก็ตามอ่ะเราจะต้องเลือกสิ่งที่เราอยากทำเราอยากอยู่เราอยากเป็นโปก็เลยเลือกตำแหน่งของบุคลินเฮ้ยนิสัยเราอะบุคลินแน่นอนที่มันมีความเป็นธรรมชาติสูงมากแล้วก็ไม่ได้ปรุงแต่งเยอะมากเท่าอีกฝั่งนึงเราก็เลยโอเคแล้วส่วนไหนละที่มันเป็นเราที่สุดเราชอบน้ำเราชอบริมน้ำโอเคเราเลือกวิลเลียมสเบิร์กเบดฟอร์ดนั่นคือหนึ่งในย่านที่แพงที่สุดของบุคลินใช่แล้วมันเป็นย่านฮิปสเตอร์ครับมันเป็นย่านที่แบบทุกคนในฮิปแล้วมันแบบสตรีทอาร์ตทริปช็อปทุกอย่างคือมันอยู่ในนั้นน่ะแล้วเรามีความสุขมากเพราะว่าแล้วแถวนั้นค่าของชีพแพงแบบมีโฮลฟู้ดมีนู่นคือมันแพงมากแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้เราต้องเลือกในสิ่งที่เราอยากทำอยากเป็นอยากอยู่เราก็เลือกเนี่ยมันก็เลยจำโมเมนต์ได้ว่ามันก็เลยเกิดจากการที่ถ่ายภาพเงินการเลือกงานหรืออะไรพวกเนี้ยเสร็จปั๊บจำได้โหห้องแค่นี้จ่าย 30,000 เลยนะ 31,000 อ่ะ 31,000 อ่ะก็คือทำงานทั้งเดือนอ่ะก็คือจ่ายค่าห้องแค่ไม่ได้ทำอะไรไปโดยบอกก็คือขนาดเท่ากับรถพี่โอ๊ตนั่นแหละใช่ไหมใช่ที่อยู่ตรงนั้นนั่นแหละขนาดเท่ากับรถ HRV 1 คันอ่ะใช่แล้วจินตนาการภาพบวกที่นอนนะแล้วนั้นอ่ะคือพอเราจำได้เราบอกตัวเองเลยว่าบอกกับตัวเองอ่ะว่าเราต้องจำโมเมนต์นี้ได้ถ้าเราไปสูงขึ้นกว่านี้มดถ้ามันเป็นไปได้คือในวันอันนั้นคือในวันนั้นครับและในวันนี้พอเราเริ่มมีแล้วมันขึ้นมาสูงแล้วแต่โปก็ยังคิดถึงวันที่ไม่มีอยู่เสมอคิดในลักษณะไหนครับคราวนี้ก็สมมติว่าห้องที่โปอยู่ใช่กลับมาคิดถึงมันแน่นอนมันใหญ่กว่านั้นอยู่แล้วแหละแต่คำถามคือแล้วถ้าเราต้องย้ายไปอยู่ที่มันใหญ่มากกว่านี้มากๆอ่ะแต่วันนั้นเราอยู่ได้นี่แล้วชีวิตเราต้องการอะไรเราต้องมีอะไรอยู่ในชีวิตบ้างหมดเรื่องง่ายๆแบบรองเท้าโอเคเราเป็นคนชอบรองเท้าแต่รองเท้าที่เราใส่มันมีกี่คู่บ้างมันเลยทำให้เกิดการที่ส่งต่อไปให้คนที่เขาเหมาะสมและต้องการมากกว่าเราเพราะว่าคือมันมีจุดแรกๆที่เราได้ของมาแน่นอนเราเหลิงกับสิ่งนั้นอยู่แล้วหรือแม้แต่การที่มาอยู่จุดนี้แบบมีคนแบบมาห้อมล้อมเงี้ยมันเหลิงแล้วมันเป็นธรรมชาติแต่เราจัดการพวกนี้ยังไงแล้วเสร็จปั๊บมันเลยทำให้เกิดการที่แบบเหมือนแบบบอกแฟนคลับนะเฮ้ยเราขอเอาของพวกนี้ไปแชร์นะงั้นอะไรที่เรามีอ่ะเราต้องแชร์ออกเพื่อกลับมาสู่ความเป็นปกติแล้วทำอย่างเงี้ยกับทุกสิ่งในชีวิตเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบบหน้าที่การงานเราต้องแชร์สิ่งนี้ออกเพื่อส่งต่อเนี่ยอย่างเรื่องที่เล่าไปทั้งหมดเนี่ยคือเราต้องปรับมุมมองตั้งแต่แรกๆที่เรารู้สึกตัวได้ว่าเฮ้ยว่าณวันนี้เราทำอะไรอยู่เราทำไปเพื่ออะไรถ้าทั้งหมดนี้เราทำเพื่อเราคนเดียวอะเพื่อครอบครัวเราแล้ววงเล็กมากนะแต่ถ้าวันนี้เราโชคดีและโชคดีที่ได้อยู่ใน Beyond Cloud ที่ได้เจอพี่หมายที่ทุกคนมีมุมมองเดียวกันว่าอยากทำเพื่อให้กว้างมากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แล้วนั่นแหละมันก็เลยเป็นแบบโปรทุกวันนี้ว่าทั้งหมดมันคือภาพที่เราลองจินตนาการดูว่าเราอยากเลือกอะไรบ้างในชีวิตนี่ก็ย้อนกลับไปที่นิสัยช่างเลือกแล้วมันรีเฟกตอนนี้ในวัย30 ปีครับคิดว่าตัวเองสามารถกลับไปเป็นตัวเองในวันที่ไปบรูคลินครับเช่าห้องเล็กๆแค่นั้นเพราะว่านี่คือสิ่งที่เราเลือกสรรมาดีที่สุดเราจะไปใช้ชีวิตเราจะไปลุยอยู่นะครับได้ไหมครับแบบนั้นแต่ถ้าวันนี้กลับไปจะเช่าห้องใหญ่ขึ้นนะนี่คือสิ่งที่เปลี่ยนไปใช่ไหมมันลำบากนิดนึงนะแต่เรายังมีเซนส์ของการพาตัวเองไปอยู่ในพื้นที่แบบนั้นอยู่เสมอใช่ไหมครับยังจัดสรรตัวเองแบบนั้นโปใช้หลักการเดิมในการชิฟมุมมองโอเคว่าคือเราจำภาพนั้นได้แม่นไงแล้วเราก็จะพาร่างกายและจิตใจเรากลับไปโมเมนต์นั้นว่าเรารู้สึกไงบ้างถ้าณวันนี้
โอเควันนี้เรามีเงินในกระเป๋ามากขึ้นเรามีทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการมากขึ้นมีคนที่เรารักมากขึ้นแต่ถ้าเราต้องกลับไปอยู่โมเมนต์นั้นเราจะ handle สิ่งรอบตัวไงเรามีมุมมองไงเราจัดการกับอารมณ์ความรู้สึกเราไงเรายังอยากได้อยู่ไหมแล้วเราอยู่เนี้ยแล้วเราจะอยู่ไม่ได้เลยเหรอเนี่ยมันก็เหมือนแบบวิเคราะห์ตัวเองขอบคุณ โตขึ้นเยอะโตขึ้นเยอะเห็นเขาโตขึ้นเยอะในแง่มุมไหนบ้างก็จริงๆวิธีคิดก็เป็นระเบียบขึ้นครับเหมือนมันถูกจัดในความรู้สึกนะมันถูกจัดสรรให้ลงล็อกพอดีขึ้นนอกจากช่างเลือกแล้วก็คือวางได้ลงล็อกวิธีการด้วยคือวิธีการเขาดีอยู่แล้วแหละแต่ว่ามันพอดีมากขึ้นครับในความรู้สึกมายรู้สึกว่าโปเป็นผู้ใหญ่ขึ้นโตขึ้นครับโปรู้สึกว่ามายจุดขึ้นครับเติมคำในช่องว่างให้เราหน่อยเพราะว่าเขาสงบนิ่งและมีความสุขมากขึ้นและกลมกล่อมขึ้นเป็นเช่นนั้นไหมครับก็ประมาณนั้นมั้งครับมีความสุขขึ้นไหมไม่รู้เพราะว่ามันมีผสมผสานชีวิตในความรู้สึกเรานะทุกสุขมีความสุขง่ายขึ้นแต่ง่ายขึ้นโอเคง่ายขึ้นใช่ง่ายขึ้นใช่เพราะว่าชีวิตมันยุ่งยากขึ้นอย่างที่บอกไปว่าย้อนกลับไปที่พูดกลางรายการว่ายิ่งจัดการตัวเองได้ไม่ใช่แค่ผมนะไม่ใช่แค่โปรใครก็ตามยิ่งจัดการเรื่องง่ายให้มันมีความสุขมันยิ่งเป็นกำไรชีวิตนะครับเราก็รู้สึกอย่างนั้นเราก็เลยทำให้ทุกอย่างมันซิมเปิลมากขึ้นเพราะมันมีหลายๆอย่างที่จำเป็นต้องให้มันซับซ้อนครับโอเคเข้าใจมากๆครับอันนี้ขอไปจริงๆเวลามันเหลือน้อยเราขอยัดรวมทั้งหมดแล้วก็เหลือไว้ใน1หัวข้ออันนี้นะครับเราอิงมาจากกระดาษของโปน่าสนใจดีเพราะว่าในโซนของความกลัวนะครับความอายไปจนถึงการชุบชูใจแทบจะทุกๆอย่างในแบบสอบถามข้อหลังของโปเขียนทุกอย่างเกี่ยวกับใจตัวเองเสมอเลยกลัวที่สุดคือแพ้ใจตัวเองน่าอายที่สุดคือแพ้ใจตัวเองชุบชูใจที่สุดคือชนะใจตัวเองสิ่งที่ต้องทำก็คือชนะใจตัวเองคำถามของมันคือทำไมครับอโปมันเป็นคนแบบไหนล่ะครับทำไมมันดูเป็นคนที่จะแบบว่าอยู่กับการแพ้และชนะตัวเองขนาดนี้อโปเป็นยังไงฮะเล่าให้ฟังหน่อยน่าสนใจมากๆเลยโดยเฉพาะในวัย30 ปีคือโปคือด้วยความที่โปอยู่วงการมานานมันก็จะเห็นแบบคนรอบตัวสิ่งรอบตัวอะไรมันเลยทำให้รู้สึกว่าคือพอยิ่งเราโตขึ้นเราได้ทำอะไรมากขึ้นเวลาให้กับตัวเองน้อยลงแล้วถ้าเกิดว่าโปชนะตัวเองไม่ได้โปจะเติมเต็มตัวเองด้วยแค่อะไรที่มันแบบง่ายที่สุดอย่างเช่นการกินแค่กินแน่นอนมันมีความสุขแต่ถ้าเกิดว่าโปกินสิ่งที่เครื่องมือที่โปต้องใช้คือร่างกายโปงั้นถ้าโปไม่ควบคุมมันก็จะพังไปทั้งระบบงั้นมันก็เริ่มจากตัวโปเองการแพ้ใจตัวเองคำถามของมันก็คือใจเราใจโปรู้สึกว่าใจของเราเป็นใจที่เอาชนะยากเป็นพิเศษปะจริงโปว่ามันซับซ้อนดีครับมันไม่ยากและมันไม่ง่ายมันซับซ้อนเข้าใจมันเป็นอธิบายลำบากด้วยคำพูดแล้วแต่เมื่อเราเจอสถานการณ์อะไรต่างๆเราจะรู้ว่ามันคืออะไรและโดยเฉพาะและอันนี้เราเดาว่าถ้าเป็นคนที่มีความสามารถในการเคลื่อนย้ายความรู้สึกต่างๆได้มันก็น่าจะเอามาถูกใช้กับช่วงเวลาของความซับซ้อนใช่ไหมมันจะจัดการด้วยตัวมันเองมันอาจจะโยงไปถึงการที่โปเป็นคนไม่ค่อยเล่าเรื่องอะไรให้ใครฟังเท่าไหร่ใช่โปก็จะจัดการมันด้วยตัวโปเองมาเห็นมุมนี้ไหมครับความซับซ้อนอะไรต่างๆเนี่ยเรื่องของหัวใจของเขาการเอาชนะใจตัวเองการแพ้ใจตัวเองของโปมายจะเห็นสิ่งเหล่านี้มันอยู่มากน้อยขนาดไหนผมว่าผมรู้สึกได้ว่าเขาจัดการตัวเองอยู่ตลอดเวลามันจะมีห่วงที่เขาจัดการตัวเองไม่ได้อยู่บ้างแต่มันไม่ได้เห็นหนีน่าจะหลายเดือนมากครับหลายเดือนในที่นี้คือมากกว่าครึ่งปีลงไปอย่างเงี้ยผมว่าทุกคนจะมีห่วงที่แบบจัดการตัวเองไม่ได้แล้วมันแลบออกมาแต่ก็ไม่แปลกในมุมผมว่ามันไม่แปลกเพราะว่าชีวิตอะครับไม่แปลกบางคนไม่ได้ใช้วิธีการแลบนะบางคนเขาก็เอ็กซ์เพรสออกมาเลยออกมาเลยอะไรแบบเนี้ยแต่ของโปเราเลยสนใจผมจะเห็นว่ามันมีจังหวะที่แบบผิดแปลกไปก็เลยจะรู้ว่าเฮ้ยจริงๆเขามีการจัดการตัวเองอยู่เรื่อยๆแล้วเขาก็จะจัดการมันได้เสมอใช่แล้วมันคือสิ่งที่คือโปเป็นคนที่เอ็กซ์เพรสเยอะคือไม่ได้เอ็กซ์เพรสในเรื่องของว่าคิดอะไรอยู่แต่เขาเป็นคนแสดงออกเยอะ
จะต่างจากผมเป็นคนไม่ค่อยพูดจริง ๆ แล้วนะเวลาเห็นในสื่อคนไม่ค่อยเชื่อกู ใครจะไปเชื่อ ไม่ค่อยมีหรอกไม่ค่อยพูด คืองี้คือมันเป็นสิ่งที่มันคือมันเป็นสิ่งที่กลับกัน เฮ้ยน่าสนใจมากเลยมาเลย ที่แบบในสื่ออะโปรดูเหมือนพูดเยอะใช่ไหมพี่มายอะดูเหมือนเงียบแต่ในชีวิตจริงอะมันคือกลับกันเพราะจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่นึกถึงคนอื่นงั้นเขาอะคือสมมุติถ้าเกิดคือเขาจะเอนเตอร์เทนคนเขาจะชวนคนอื่นคุยเขาจะมีความสุขเขาจะมีความร่าเริงในการที่แบบได้พูดคุยได้สื่อสารได้แบบสมมติแบบสังสรรค์อะไรเงี้ยเขาชอบแต่ในมุมกลับกันคือโปชอบความสงบแต่พอมาอย่างเงี้ยมันก็จะไม่รู้สินะเขาเลยเรียกว่ากูวงการบันเทิง คำตอบมาอยู่ตรงนี้นี่เอง คำตอบมาอยู่ตรงนี้เอง มันอาจจะเป็นห่วงๆอ่ะเพราะว่าจริง ๆ เหมือนผมแค่มีความสุขเวลาเห็นคนอื่นมีความสุขตั้งแต่เด็กอ่ะเหมือนที่เราอยากลองมาทำงานบันเทิงใช่ไหมแต่ปัจจัยหนึ่งที่ drive มันด้วยคือการที่เวลาเราสมมติเราเล่นดนตรีเด็กๆเราเล่นมาแต่เด็กเราเห็นว่าเวลาเราขึ้นสเตจแล้วคนมันมีความสุขไม่ใช่เพราะกรี๊ดเรานะแต่เขามีความสุข ครับ เราก็เลยรู้สึกลองดูแล้วมันก็ลากเต็มถึงตรงนี้แต่คีย์มันคือวันที่เราไม่ต้องเอนเตอร์เทนใครที่เราอยู่กับตัวเองที่เราง่ายๆผมไม่ค่อยพูดอ่ะผมไม่ค่อยอยากจะพูดอะไรเยอะแต่ผมชอบฟังนะคือบอกว่าคนส่วนใหญ่จะมีโมเมนต์กับการอยู่กับตัวเองแต่แค่เราพูดเพื่อให้แบบคนอื่นมีมุมมองต่อเรายังไงเพราะนั้นเขาเรียกว่าแบบ private moment จริงๆแมวมึงเชื่องมากเลยรู้เลยรายการแล้วเนี่ยคือแบบนี่แบบเราแบบเซอร์ไพรส์มากคือแบบตอนแรกแค่จะเอามาให้วางไว้เฉยจะหยิบหรือไม่หยิบก็ได้นะนี่ไม่ได้แค่หยิบนะรู้ผมชอบสัตว์มีขนจริงขอบคุณมากเลยเราเห็นสิ่งนี้เรารู้สึกว่าน้องเนี่ยเขาได้ใช้ประโยชน์ของตัวเองอย่างเต็มที่แบบที่สุดแล้วนี่คือคนที่แต่คนชอบขยำมันจริงขยำนี้เลยใช่ขยำใช่มันแบบสนุกและเพลิดเพลินสุดๆแต่ประเด็นเมื่อกี้เราไม่แน่ใจว่าเราพูดได้ไหมแต่ว่าเราเข้าใจมากๆเลยเมื่อกี้มันจะมีคำว่านี่แหละมันคือวงการบันเทิงหรืออะไรก็ตามแต่เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติแบบสุดๆเลยอ่ะใช่ถ้าอย่างของเราอ่ะคนจะนึกไม่ออกว่าถ้าไม่ได้อยู่ในกล้องอ่ะเราจะไม่คุยกับไมค์กับโปเลยอ่ะเราจะไม่คุยแบบกับใครเลยเราก็จะเนี่ยเหมือนเก็บ energy ไว้เพื่อมาเข้ามาตรงนี้คนเวลาเจอเราข้างนอกก็แบบอ้าวมึงเป็นคนแบบนี้เหรอวะนี่ขนาดเราไม่ได้อยู่ในวงการบันเทิงอ่ะแต่ว่าเรามีพื้นที่แบบตรงนี้อยู่2คนที่อยู่ในวงการบันเทิงมันน่าจะต้องมีโมเมนต์แบบนี้เยอะคือโปว่าแล้วแต่คนพี่ว่าแล้วแต่คนแต่ส่วนใหญ่เท่าที่เคยเจอมาคือมันก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงั้นนะมันเหมือนแบบคือเชื่อว่าทุกสิ่งมันมี on และ off นะครับสมมติต้นไม้มันไม่สามารถรับแดดได้ทั้งวันนะมันต้องมีช่วงที่แบบว่าเฮ้ยแบบคลายคาร์บอนไดออกไซด์บ้างแล้วช่วงเวลาเจอแดดก็รับออกซิเจนนะผมรู้สึกว่ามนุษย์เราก็เป็นธรรมชาติมันก็เป็นแบบนั้นอ่ะคือแต่ว่าคือสิ่งที่พูดเมื่อกี้คือว่าวงการบันเทิงคือหมายความว่าคนไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วอ่ะเราเป็นยังไงหรือเรากำลังทำอะไรอยู่แล้วก็ใช่เลยจะเกิดการตัดสินเพราะว่ามันอาจจะไม่ค่อยเวิร์คเท่าไหร่เพราะพอเราตัดสินเราอาจจะไม่ได้มาตกตะกอนกับตัวเองด้วยซ้ำอ่ะคือมีโมเมนต์นึงที่โปจำขึ้นใจเลยจำได้ว่าโปคุยโทรศัพท์อยู่แล้วโปไม่ได้ใส่แบบนี่คือนอกบ้านที่สาธารณะใช่นอกว่าทั่วไปเลยแล้วพอใส่หูฟังคือปกติโปใส่หูฟังคุยแต่วันนั้นโปคุยแบบถือขึ้นมาอย่างนี้เลยแล้วเสร็จปั๊บมันมีแบบโอเคก็มีแบบแฟนเขาน่ารักมากแหละเขาคงแบบรักเรามากเขามาทักว่าแบบโปขอถ่ายรูปได้ไหมอ่ะแล้วโปก็งงๆนะเพราะโปขอถ่ายรูปหน่อยแล้วพอวางโปก็แบบคุยโทรศัพท์อยู่เข้าใจนึกออกน้ำเสียงอย่างเงี้ยแล้วโปก็รู้สึกว่าเฮ้ยแต่เขาก็ไม่คือเขารักเรามากอ่ะเข้าใจแล้วโอเคนึกออกนั่นแหละจัดการตัวเองว่าโอเคเข้าใจเขาใช่ครับเราที่เราสนใจก้อนที่ทั้งสองคนพูดในเรื่องคำว่าวงการบันเทิงสำหรับเราอ่ะเรามองมันในมุมที่แบบขอบคุณแบบมากๆเลยนะอย่างน้อยที่สุดคือยืนยันกับเราหน่อยว่าใช่นี่แหละวงการคนสุดท้ายแล้วคนที่อยู่ในวงการบันเทิงมันก็คือมนุษย์นี่แหละมันจะแลบมันจะปลิ้นมันจะมีช่วงเวลาแบบอะไรแบบเนี้ยตลอดเวลาแล้วยิ่งอยู่ข้างหน้ามันก็จะยิ่งแบบกระทบกับเรื่องพวกเนี้ยได้ง่ายเพราะฉะนั้นการอนุญาตให้มันมีมุมที่มันปลิ้นบ้างแลบบ้างหรือแม้กระทั่งการบอกว่าเฮ้ยหลังกล้องผมไม่ได้เป็นแบบนี้นะ
สำหรับเราอ่ะเราจะมองในคำเนี้ยในมุมว่าเฮ้ยขอบคุณนะที่แบบเป็นแบบนี้อะไรแบบเนี้ยครับ ครับ ขอบคุณมากๆ ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณแต่อย่าปิ้นบ่อยนะ อย่าปิ้นบ่อยเฮ้ยแต่ขอบคุณมากๆเลยจริง ๆนะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายๆของรายการมันจะไม่ได้เป็นแบบสอบถามเนี่ยเป็นจับฉลาก ครับ ตอบคำถามครับคำถามแรนดอมที่เราแบบไปเจอมาตามอินเทอร์เน็ตคำถามมีมคำถามแชร์เกี่ยวกับชีวิตเกี่ยวกับหลายๆอย่างเลยเราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะได้อะไร คนละ1ข้อมาครับเริ่มต้นที่มายอ่านคำถาม แรกและตอบมันในฐานะคนอายุ32ปีด้วยครับ ทำไมยาว ซึ่งเดี๋ยวมายต้องซึ่งเดี๋ยวโปต้องตอบคำถามนี้ด้วยนะครับ อ๋อโอเคครับ อ๋อเหรอครับโอเค คำถามคือถ้ามีการจัดอันดับนิสัยหรือความสามารถนี้ คุณจะเป็นคนเก่งอันดับต้นๆของโลก ช่วงขิงข่าความสามารถตัวเอง เป็นความสามารถตลกได้นะครับเพราะว่าความสามารถของเราที่ตอบข้อนี้คือเราเป็นคนเกาคอหมาที่เก่งที่สุดในโลก ครับ โอ้เรา กูพูดไปทำไมวะเนี่ย คือถ้าเราก็ลังเลจะตอบสิ่งนี้แต่ว่าถ้านับเป็นพรสวรรค์ผมก็ยัง จริงๆผมยังรู้สึกว่าการที่เราไม่ออกไหม อะไร คอแข็ง คอแข็งพูดมาเลย มันคือพรสวรรค์ พูดมา นะมันคือพรสวรรค์มันไม่ได้หมายถึงว่า ไม่ดี เพราะอะไรเพราะการคอแข็งคือ เวลาเราได้รับแอลกอฮอล์เข้าไปในร่างกาย เราสามารถคอนโทรลเขาได้ ครับ แล้วเราก็สามารถเอนเตอร์เทนคนในสภาวะที่มันต้องมีแอลกอฮอล์อยู่ได้ครับ ผมรู้สึกว่าเป็นที่เจเนติกด้วย เพราะแบบพ่อผมเล่าให้ฟังละผมจะเล่าให้ฟังว่าพ่อผมเนี่ยเป็นคนที่เขาเลือกที่จะไม่ค่อยดื่มแอลกอฮอล์เฉพาะงานที่สำคัญหรือสร้างบรรยากาศจริงๆอ่ะซึ่งถือจะเป็นคนที่ดื่มน้อยมาก แต่ทุกครั้งที่เขาดื่มเขาจะไม่แดงเขาจะไม่เลอะเทอะเขาจะมีสติที่รีสปอนส์เราได้เฉียบคมตลอด แต่กินเต็มที่ดื่มเต็ม ก็ ที่ เยอะเหมือนเราก็เลยรู้สึกเฮ้ยเราก็เป็นอย่างนั้นเรามาสังเกตพอมันผ่านช่วงวัยมาถึงตอนนี้32เรารู้สึกว่า มันไม่ใช่ทุกคนที่ทำได้ ใช่ครับ ครับ เราทำไม่ได้เราก็เลยรู้สึกว่านี่คือสิ่งนี้เชิญเลยครับ ขำๆนะเรื่องเนี้ย ตัวแทนประเทศไทย แต่เรา ซ ไม่ อฟต์พาวเวอร์ มาแต่ชาติไหนก็ได้มานี่ ชาติไหนก็ได้มา ต้อง เล แย ย กดีๆนะกับคนที่ไม่ชอบเรื่องต้องแยกดีๆว่ามันไม่ใช่การติดคือเราชอบแต่เราไม่ได้ติดว่าเฮ้ยเราไม่ได้กินเขาแล้วเรารู้สึกขั้นเนื้อขั้นตัวทำงานไม่ใช่ เอ้ามันก็ไม่ติดอยู่แล้วก็เหมือนผมกินข้าวทุกวันผมบอกผมไม่พูดว่าผมติดข้าว เฮ้ยแต่อันนี้ดีมากขอบคุณมากๆเลยอย่างที่บอกเมื่อกี้ ไม่เหมื ถ้า อนกัน เรามีการคุยเรื่องคนในวงการบันเทิงและนิสัยอะไรบางอย่างขอบคุณมากๆที่รู้สึกว่าเรื่องนี้คือเรื่องที่แลกเปลี่ยนกันได้นะค ค รั รั บบ เราอยู่ในวงการนี้มาพอสมควรเรารู้ว่ามันเป็นเรื่องปกติธรรมดามากๆจริง ๆ แต่ว่าเราก็แล้วแต่เลยอ่ะใครจะพูดเรื่องแง่มุมแบบไหนอย่างไรเราเคารพพื้นที่แบบนั้นเสมอ คือจริงๆแล้วผม เช่นเดี เนี่ย วย กัน ผมขอขอบคุณแทนทุกคนในค่าย Beyond Cloud เลยนะ ที่ ขอบคุณจริงๆ เพราะว่าแบบทุกคนได้เป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่แล้วอะไรที่มันเป็นสิ่งที่มนุษย์ก็ทำกันอ่ะ เราก็พูดออกมามันออกมา ถามว่าอยู่มา30อ่ะไม่เคยกินเหล้าเลยเหรอจิบอย่างน้อยจิบอ่ะ ไม่แต่ขอแทรกแต่ต้องบอกว่าคนที่ตอนนี้ที่ดูอยู่ที่ต่ำๆกว่าอายุที่กฎหมายกำหนด หรือคนที่กินแล้วคอนโทรลตัวเองไม่ได้ต้องรู้นะครับว่าผมอ่ะคือคนที่มีพรสวรรค์คอนโทรลเขาได้ ปั่นไส้ไว้ ไม่ใช่จริงๆแต่ว่าคนที่ดูอยู่หรือยังไม่ถูกกฎหมายมันไม่ได้นะเพราะผมไม่ได้ทำผิดกฎหมาย โอเค แล้วอย่างที่สองผมคอนโทรลเขาได้ แล้วใช้มันในแง่บวก ใช่ กับตัวเอง ชอบการบอกว่าคอนโทรลเรียกว่าเขาแล้วอ่ะเรียกว่าเขา เป็น แล้ว เพื่อนสนิทกัน ถาม เป็น เนี่ เพื่ ย อนส ถาม นิท ที กัน มงานหรือว่าโปร ใช่ ได้ผมไม่ได้แบบว่าโอ้โหใช้เขาแล้วเลอะเทอะหรือว่า ใช่ หรือว่าดื่มแล้วทำให้เสียงาน ดีครับขอบคุณมาก ใช่ เพราะว่าเราก็เป็นคนดื่มเช่นเดียวกั ครั น บ เลยเราเข้าใจฟังก์ชันหลายๆอย่าง มัน ของ มี มั ฟั น งก์ชันแง่บวกอยู่ ครับ คือผมว่าค่ายเบียร์ของคำเจ๋งตรงที่แบบเฮ้ยถ้ายูทำไรอ่ะยูแค่แสดงมันออกมา อย่างเช่นแบบมันจะมีคอนเสิร์ตของมันเรียกว่าดาราศิลปินที่ต้องดูแลภาพลักษณ์อ่ะที่ไหนที่เขาจะแบบว่าเฮ้ยดื่มเหล้าโชว์แต่ว่าค่ายเบียร์ของเขาเป็นแบบนั้นเพราะรู้สึกว่า ถ้าเกิดว่าพวกยูก็ทำแฟนๆก็ทำแล้วทำไมเราไม่มาจอยกันล่ะ คือเราไม่ได้สนับสนุนการดื่ม ครับ แต่เรา ใช่ สนับสนุนความเป็นธรรมชาติ ใช่ เพราะว่าใน10กว่าคนสมมติขึ้นคอนเสิร์ตเราไม่ได้บังคับดื่ม ใช่เราไม่ ไม่ ได้บัง ดื่ คั ม บ ไม่ต้องกินอะไรเงี้ย อืม แต่ถ้าดื่มแล้วต้องคอนโทรลตัวเองให้ได้ต้องไม่ ใช่ เสียถ้ามันมีด้วย ไม่เสีย น้อง งาน น้องบางคนหรือใครบางคนที่ดื่มแล้ว อาการไม่ดีมันมี ใช่ นะครับ มี ก็
ก็ต้องมี probation เนี่ยคือต้องมีข้อห้ามให้เขาครับ โอเค ใช่ ใช่ครับ อืม ถ้างั้นทางไหนครับที่โปจะเดินความสามารถไหนที่จัดอันดับเนี่ยอันดับต้นๆแน่นอน ผมว่าผมเป็นคนที่เป็นคนหนึ่งที่มีความสุขที่สุดในโลก อ่า ถ้าพูดถึงคืออะไร ตามกลับไปดูที่ IG ผมอาโป555 อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องนึง ไม่พูดขำอะ ไม่เก่งแต่คนติดตามที่เขาเข้ามา3 ล้านกว่าคนแล้วเขากดมาฟอลมาดูรูปแล้วมันต้องเห็นว่าเป็นอโป555อย่างเงี้ย มีใครมีความสุขเท่ากับชื่อ IG ของผม ผมกล้าพูดเลย เพราะว่าคือจริงๆแล้วอ่ะคือด้วยความช่างเรื่องของผมเนี่ยผมก็จะไม่อยากทำอะไรที่ผมไม่รู้สึกอยากทำใช่ไหมคือจริงๆโอเคคือเขาคุยกันในทีมมานานมากแล้วว่าจากแรกๆเลยเป็นเอ็นนัทวินใช่ไหมแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยชื่อนี้มันแบบว่าเฮ้ยเวลาคนเขาเข้ามาดูอ่ะเขารู้จักเราในนามมาโปนี่เขาพิมพ์มาโปนัทวินเขาหาไม่เจอมันเป็นเรื่องยุ่งยากเขามากนัทวินมีเป็นล้านแล้วเสร็จปั๊บมันทำยังไงแบบอโปเปลี่ยนชื่อได้ไหมเพราะเนี้ยคือเขาคือไมค์ภาคภูมิแต่ผมบอกแต่ผมก็คิดในใจว่าแบบก็ผมยังไม่รู้สึกว่าผมมีชื่อในดวงใจแล้วผมก็เลยแบบว่าแบบก็ไม่คิดเรื่องนี้มานานแล้วจนกระทั่งล่าสุดเหมือนแบบเขาถามอีกรอบนึงแล้วผมก็เลยว่าแบบชื่ออะไรดีวะแล้วปกติผมแบบผมนึกไม่ออกว่าแบบเลขอะไรที่มันจะสัมพันธ์กับผมอะไรเงี้ยแล้วผมก็แบบว่าอะไรดีวะแต่ตอนเด็กผมชอบเล่นเกมไงแล้วชื่อแต่ละคนมันตั้งแบบว่าแบบอย่างเช่นแบบเทพซ่าทำไมไม่เอาบวกไปด้วยวะอะไรนะ555บวก555บวกมันอัลฟาเบตมันอาจจะไม่ได้ไงอุ้ยแต่ยุคเราเลยเอายุคเทพซ่าแม่งโคตรตลกเลยนะยุคตั้งชื่อตัวละครหรือเลยว่าเทพซ่าเนี่ยแล้วเทพซ่ามันเป็นแบบ I นะ N แล้วก็ W แล้วมันพอคือมันเป็นคำภาษาอังกฤษที่อ่านเป็นภาษาไทยว่าเทพโอเคเข้าใจเทพคือเก่งโคตรเข้าใจป่ะแล้วผมก็เลยนึกถึงย้อนนั้นว่าเฮ้ยมันตั้งชื่อที่แบบว่าเราอ่านแล้วเราแบบแม่งบ่งบอกคาแรคเตอร์เราอะแล้วเราเป็นคนแบบเราเป็นคนอารมณ์ขันอะเราก็เลยแบบว่าเฮ้ยเราชื่ออโปไงอโปหรืออโป55ดีวะทำไมไม่ต้องอโปเทพซ่าดีกว่าอีกผมว่าทุกครั้งที่ผมอยากอ่านชื่อตัวเองอะแล้วอยากให้คนทั้งโลกอ่านชื่อแล้วขำนะขำเพราะผมเองผมมาขำเลยเพราะตอนที่ผมไปไลฟ์บอกว่าเฮ้ยผมเป็นคนตั้งชื่อนี้เองนะเพราะแบบผมแบบเนี่ยผมชื่ออโป5ใช่ไหมแล้วผมรู้สึกขำแล้วผมแบบว่านี่แหละใช่แล้วผมบอกทีว่านี่ชื่อนี้แหละชื่อนี้แหละซึ่งถ้าอโปใช้ชื่อนี้ตั้งแต่ตอนเราคุยกันในรายการเก่าที่ต้องเปิดภาพ Instagram เราอาจจะไม่เข้าไปเลยก็ได้นะถ้ามันไม่มีตัวติ๊กถูกไอ้แอคเคาท์ยังไงก็ปลอมแล้วเวลามีคนแท็กมาเขาแท็กมาว่าแบบ Beyond Cloud ใช่ไหมหมายภาคภูมิแล้วก็อโป55แล้วผมอ่านชื่อตัวเองนี่มันบอทปะเนี่ยเดี๋ยวเชิญเลยTwitter เฮ้ยผมอยากเปลี่ยนนะให้หมดนะผมอยากเปลี่ยนแต่ว่าเขาใช้กันไปแล้วไอ้นี่มีคนใช้ด้วยเหรอนี่คือเขาคนอื่นอะที่แบบเป็นนอกสายระบบมากๆอะไรเงี้ยแล้วคือผมว่าเฮ้ยแล้วผมบอกทีมว่าเฮ้ยอันนี้คือซอฟต์พาวเวอร์เพราะอะไรเพราะอะไรมันมีไม่กี่ชาติบนโลกที่ขำพิมพ์เป็นตัวเลขใช่ปกติเขาเรียก LOL จริงคือชาติอื่นเขาจะถามแบบ55 HASA ใช่แต่มีแค่เราขำ555อันนี้อยู่ซีเรียสจริงแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยซอฟต์พาวเวอร์มันพูดไม่ผิดว่ะซอฟต์พาวเวอร์ไม่ผิดนะได้เวลาใครมาถาม55คืออะไรนี่มันเป็นการขำของไทยถูกต้องยอมได้ครับโอเคขอคำถามที่2เลยจริงอยากชวนคุยเรื่องนี้ต่อแต่ว่าคำถามที่2เลยครับเวลาหมดของโปแล้วนี่ของโปเปิดคำถามอ่านได้เลยครับมาของโปคำถามคือถ้าเวลาเหลืออยู่บนโลกแค่1 อาทิตย์จะทำอะไรโปทำอะไรผมเลยจะไปหาคนที่ผมรักแล้วเขารักผมโอเคกลับไปทำอะไรบ้างไหมครับกลับไปทำอะไรบ้างไหมผมจะไปกอดเขาแล้วผมจะไปหอมไปแบบจับมือกอดหอมบอกความรู้สึกที่เรามีต่อเขาแบบสมมติเจอพี่กวงจะบอกความรู้สึกที่ได้เจอพี่กวงแสดงที่คงทันแหละแสดงว่าใน1 สัปดาห์ไม่ได้อยู่กับใครคนใดคนหนึ่งเนาะหลายๆคนที่เรารักเราไว้ให้1 สัปดาห์นั้น
เดินทางไปบอกรัก ครับ กอดหอมแก้มแบบที่เราบอก ใช่ เมื่อกี้นะครับ ใช่ อืมขอบคุณครับ อืม เฮ้ยแล้วของไมค์ขอโทษดีของอโปจะมีเราไม่แน่ใจมันต้องมีการเรียงลำดับของมันไหมนะว่าแบบเราจะไปหาใครก่อน หรือเราจะอยากไปบอกใครเป็นคนสุดท้ายอะไรแบบเนี้ยไม่แน่ใจ ไม่ความรู้สึกเราจะบอก โอเคขอบคุณครับไมค์ครับ เนี่ยสมมติอยู่ใกล้มาพี่ผมจะไปแล้วไม่ ร้องไห้เลยกูร้องไห้ สมมุติว่ามันมาถึงเหตุการณ์นั้นจริงๆครับ อืม แล้วมันก็ถึงวันที่อโปจะเดินไปบอกไมค์ถึงคิวของไมค์ที่เราจะไปหาเขาจะบอกอะไรเขาจะทำอะไรเขาบ้างปะ ก็คงทำอย่างที่บอกอะ ก็บอกแบบสัมภาษณ์ก่อนอย่างเงี้ยว่าแบบอันนี้นะคือครั้งสุดท้ายที่เราจะได้เจอกันแล้วนะแล้วก็แบบว่าแบบขอบคุณทุกช่วงเวลาที่แบบได้เจอกันได้เหมือนได้เป็นครูให้กับเราให้เราได้เรียนรู้อะไรเงี้ยได้เติบโตแล้วแบบขอบคุณที่อยู่ข้างแบบทำงานอะไรเงี้ย โอเค แบบอะไรก็ว่าไป ขอบคุณครับ นึกเลยออกตอนนั้นก็พูด ใช่โอเคขอบคุณมากตอนนั้นคำพูดมันจะเปลี่ยนไปเลยก็ได้ ใช่ เนาะโอ้ยขอบคุณมาก ใช่ แต่ตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนครับไมค์จะพูดอะไรกับ อืม โปบ้างใน1สัปดาห์สุดท้ายวันอันนี้จำลองเป็นสถานการณ์คล้ายๆกันก่อน อืม ก็คือใน7วันนี้เราจะค่อยๆไปหาหลายๆคนเพื่อ ครับ บอกลาเขา อืม บอกรักเขาอ่ะมันถึงคิวของอโปครับ ก็สำหรับผมก็คงมันมีความคล้ายกันกับที่โปพูดตะกี้ตรงที่ว่า ก็คงบอกแบบที่เราไม่ได้รู้สึกอะไรณเวลานั้น คือมันให้มันคิดตอนนี้มัน โอเคได้ มันรู้ว่าสมมติ เข้าใจ มันรู้ว่าสมมติก็เลยใจเนี่ย แต่พรุ่งนี้ก็เจอกัน พ่วงแวบนึงนะ นึกไม่ออกว่า มันจะกลายเป็นโกหกพอดี ไปกลายเป็นแบบว่าพูดเจ็บ ไม่ใช่ เจอ เจออีกแล้ว ก็คงบอก ได้ ความรู้สึก แล้วก็บอกในสิ่งที่เราหวังดีกับเขา อือฮึ ในมุมเรา แล้วก็คงบอกในเรื่องที่เรา โอเค หวังดีแหละ อืม คือนอกจากจะมาบอกแล้วว่านอกจากจะมาลาเขาแล้วก็จะควรเป็นผมจะบอกในสิ่งที่คิดว่าพูดแล้วทำให้เขาดีขึ้นกับตัวเขาในมุมของเรานะ โอเค อะไรประมาณนั้น กับใครก็ตามด้วย แล้วก็อาจจะเป็นอาทิตย์หนึ่งที่ตาแม่งคงบวมสัตว์ ว่ะ เพราะผมแบบโอเคคิดว่าแบบตายห่าแล้วตากูยิ่งเล็กอยู่แล้วมันคงบวมมากแน่ๆเลยว่ะตั้งแต่วันแรก เพราะคือไม่ใช่คือเราจะไปก็จริง แต่ว่าเราก็ต้องลาเขาอะลาคนอื่น ลาคนที่รักอะ มันไม่ได้แค่คิดว่าเราจะไปยังไงนะคิดว่าอีกคนเนี่ยจะอยู่ยังไง ใช่มันคืออะไรประมาณ นั่นแหละ นั้น ที่ ด้วย ทำให้ร้องไห้มากๆเลย คือเราไปมันไม่เป็นไรหรอก แต่คนที่อยู่นี่สิ ใช่มันเป็นพวกอะไรตรงนั้น ใช่ คือสิ่งที่มันจะป๊อปอัพต่อให้เราผมเชื่อว่าต่อให้เราพี่แพรอะไรว่า เราจะพูดอะไรไปถึงเวลาจริง ๆ พอห่วงอารมณ์ มันจะมาอยู่เหนือเหตุผลเสมออในการลาจากอะไรอย่างเงี้ยครับ ขอบคุณครับคำตอบ เอาง่ายๆ และคำตอบของไมค์เชิญก่อน ทุกคอนเสิร์ตอะเขียนอะไรแปลอะลืมหมดอะลืมหมดแล้วจริงจริง เนอะณช่วงเวลาเนอะมัน ใช่ คือโมเมนต์ณช่วงเวลานั้นจริงๆ แล้วคำตอบของไมค์เองนะครับ ของผมก็จะให้เขาบินมา สิ่งแรกคิดเหมือนกันคืออย่างแรกเลยผมจะไปเจอคนที่เขากับเรารักกัน ไม่ว่าจะใกล้หรือไกลอย่างเงี้ยครับแต่ผมจะใช้วิธีคุยกับเขาว่าบินมาหาหน่อย ผมจะประหยัดเวลาเดินทางนิดนึงผมว่าเขาเข้าใจมันไม่ใช่การเห็นแก่ตัว แต่มันการบริหารจัดการเวลา เข้าใจเห็นว่าอันนี้จะเดินทางไปเรื่อย ไป ใช่ นี่อยู่เฉยๆ เข้ามาหา คนก็ ห มา น่อยแล้วเราก็จะเอาตัวไปหาคนที่เขาไม่สามารถมาหาเราได้ มันก็จะถูก prioritize ลำดับด้วยฟังก์ชันตรงนั้นในสิ่งแรกที่พี่คิดนะ ละเอียดดีโอเค ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ใช้เวลาร่วมกันในแบบที่อยากจะใช้อยากจะทำตามความรู้สึก แล้วก็สิ่งที่คีย์เวิร์ดที่ขาดไม่ได้เลย ที่ผมรู้สึกคือ ผมอยากที่จะบอกความรู้สึกที่จะทำให้คนคนนั้นที่ได้ยินจากเราอ่ะเขาดีขึ้นต่อให้มันจะทำร้ายจิตใจเขาก็ตามนะครับเพราะผมจะไปแล้วผมก็ทิ้งไว้ได้แค่ความรู้สึกดี โอเค ๆและความรู้สึกที่จริงจากเราให้เขา แบบหนังจีนที่แบบว่าแบบเป้ง2 ยามแล้วแบบเนี้ยก็ด้วย แล้วตอนสุดท้ายลังเลว่าตอนสุดท้ายผมก็ไม่อยากทำเลยว่ะผมจะไลฟ์สด อ๋อเก็บไว้เหรอ ตั้งคือครอบครัวผมอยู่ใกล้ๆแหละใครอยากมาหรือว่าจะทำแฟนมีตก็ได้ถ้าแฟนๆอยากดู จริงๆไม่เก็บ แน่ ตั นะ งค์ ครับ นี่คือมรณานุสติอย่างหนึ่ง ใช่ นะครับ ไม่เก็บตังค์เพราะว่าเดี๋ยวผมเอาเงินนี่แหละเซ็ตเอาคณะเองแล้วก็ปึ๊กวินาทีสุดท้ายไลฟ์
บ๊ายบายผมคงไม่ได้ตายแบบตัวฉีกอ่ะผมก็ตายอย่างสงบ เฮ้ย จริง อันนี้เราไม่แน่ใจว่า จริงๆ ว่ามุมมองเรื่องนี้จะเป็นยังไงแต่ว่าเราสนใจเรื่องความตายอยู่พอสมควรเรารู้สึกว่ารูปแบบอะไรแบบเนี้ย ครับ น่าสนใจมากเลยนะครับ หลายๆคนดีไซน์งานศพของตัวเองไว้แบบมากมายแล้วเราเคารพทุกอันเลยอ่ะแล้วเราเพราะว่าแต่ละคนมันมองความตายไม่เหมือนกันอันนี้ไม่แน่นะครับทำได้ไม่ได้ในเชิงความเป็นจริงยังไงก็ได้ไม่รู้แต่เราว่ามันน่าสนใจดีอ่ะดีหรือเปล่าเราก็ตอบไม่ได้นะแต่มันน่าสนใจจังเลยคือผมไม่ได้พูดเพื่อดูถูกความตายหรือดูถูกการจากลาแต่ว่าพูดในมุมที่ว่าเฮ้ยถ้าพอเรารู้แล้วนี่เราเสียใจกันผ่านไปแล้วอาทิตย์นึงอ่ะเราประกาศแล้วอีกอาทิตย์นึงกูจะตายมาเถอะแล้วไลฟ์ให้ทุกคนเข้าใจว่าเฮ้ยการไม่ได้เจอกันอีกอ่ะมันเป็นเรื่องธรรมชาติที่ต้องเกิดแล้วก็ใครที่ไม่มีทุนทรัพย์ในการมาแฟนมีตเป็นต้นหรือใครก็ตามที่อยากใช้เวลากับเรามากๆจนถึงเวลานาทีสุดท้ายเขาก็ได้มาด้วยครอบครัวเราก็ได้อยู่ด้วยอโปทีมงานทุกใครก็ตามแล้วเราก็เซกุนบายบายกันเราต้องเช็คชื่อไหมไม่เช็คเลยไม่เช็คไม่ใช่นะนี่ออร์แกไนเซอร์เดี๋ยวจะจัดให้แล้วก็งานศพก็คงดีไซน์ให้มันเป็นอะไรที่มันเป็นเมมโมรี่ดีๆครับดีครับขอบคุณมากๆเลยก่อนไปช่วงสุดท้ายของรายการเราชวนคุยอันนึงที่เราแตะกันไว้ตั้งแต่ช่วงแรกๆครับมันคือในแบบถ้าฟังจากบทสนทนาเราจะรู้สึกว่า2คนเนี้ยคล้ายกันเยอะพอสมควรแล้วก็เข้าใจกันพอสมควรแต่ถ้าดูในดีเทลของแบบสอบถามแล้วเราคุยกันตั้งแต่แรกจริงๆ2คนใช้คำว่าไม่เหมือนกันเลยก็ได้คำตอบอะไรเนี่ยครับเรื่องที่ทำให้ร้องไห้คนนึงไม่ร้องคนนึงเป็นเรื่องการจากลาเป็นคนนึงเป็นเรื่องของตัวเองอะไรแบบนี้การเอาชนะตัวเองมันแตกต่างกันแบบมากๆเลยและอโปบอกว่าเฮ้ยอยากแชร์เรื่องนี้ด้วยเหมือนกันโปว่าคือโซเชียลมันเข้ามาเยอะมากในปัจจุบันโซเชียลมีเดียใช่ไหมใช่โซเชียลมีเดียแล้วมันทำให้แบบหลายคนในยุคเจนปัจจุบันเขาเข้าใจกันแบบว่ากันแบบผิวเผินกันแบบแค่เนี้ยมันเหมือนแบบมันมีคนคนนึงมาบอกว่ายูต้องใช้ชีวิตอย่างที่ยูใช้ก็แบบยูต้องหาคนที่เหมือนยูต้องทำแบบนี้เพราะยูอยากทำแต่ในมุมกลับกันแล้วเฮ้ยอยากทำในสิ่งที่อยากทำคำถามคือมันไปเดือดร้อนคนอื่นเปล่ามันไม่เคยได้ถูกถามหรืออะไรก็ตามแล้วถ้าในมุมนึงการที่เราได้เจอใครสักคนคือบอกว่าโชคดีที่เขาเป็นขั้วตรงข้ามแล้วโปพูดมาตลอดว่ามันเหมือนหยินนั่นอย่างเพราะสมมุติถ้าโปเร็วถ้าโปเป็นคนที่เร็วมากตัดสินใจเร็วทำอะไรเร็วมากแล้วถ้าเขาเร็วอีกมันเหมือนแบบโหสมมติถ้าชิบหายคู่นะแต่ถ้าคนนึงนั่งไปแล้วอีกคนนึงนั่งดึงกลับมาไม่ว่าจะวิธีการใดก็ตามแค่เฝ้ามองเลยก็ตามมันเห็นมันก็กลับมาหรือพอบางทีที่เฮ้ยจังหวะนี้เขาต้องเร่งแล้วจังหวะนี้เขาต้องตัดสินใจเลยแล้วมันก็เลยเป็นการที่ไอโปไปแล้วเขาไปตามแล้วมันก็จะดึงกันไปมาอย่างเงี้ยเดี๋ยวช้ากันมันดึงคือบอกว่ามันคือธรรมชาติที่มีแบบขาวและดำเพราะว่ามันดีตรงที่เราก็จะได้เข้าใจโลกในแบบหลายๆแบบคือการที่ยูได้เจอใครสักคนหรือได้ทำอะไรสักอย่างในแบบที่ยูไม่ชอบสิ่งที่จะได้คืออะไรการเรียนรู้การเข้าใจการเติบโตถ้ายูอยู่กับสิ่งที่ยูชอบตลอดยูจะไม่เรียนรู้เติบโตยูจะได้แค่การเติมเต็มทางด้านความรู้สึกแต่เมื่อไหร่ที่เราได้เจออะไรที่เราไม่พอใจหรืออะไรพวกนี้มันจะเติบโตและเรียนรู้เพราะว่านี่ก็น่าจะเป็นอีกมุมมองหนึ่งเอาแค่เฉพาะในมุมมองของโปก็ได้ว่าคือหลายครั้งเนาะคือถ้าพูดให้เห็นภาพมันคือแบบเราต้องใช้วิจารณญาณในการวิเคราะห์ในการที่เราเสพโซเชียลมีเดียมันมีซ้ายขวาหน้าหลังเต็มไปหมดแต่ที่เราได้ดูเราได้เห็นแค่มุมเดียวงั้นหมายความว่าอะไรที่มันไม่เข้าเรามันไม่ได้แปลว่าไม่ดีถูกต้องมันดีในสิ่งที่ยูขาดก็ได้ใครจะไปรู้ไม่คิดคล้ายๆกันไหมครับเรื่องความแตกต่างของทั้ง2คนก็คิดครับจริงๆมันมีความมีจุดเชื่อมโยงอยู่บ้างไม่ใช่ไม่มีเลยนะแต่ว่าความต่างมันก็เหมือนหยินหยางเหมือนที่เราเคยเจอกันตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วก็คิดเหมือนโปว่าในเรื่องของธรรมชาติมันสร้างมาให้ no pain no gain นะครับมันคือเรื่องเดียวกันการที่เราออกนอกคอมฟอร์ตโซนเราก็จะเจออะไรใหม่ๆตั้งแต่คินพอชแล้วผมเคยคุยกันรอบที่แล้วว่าจุดเริ่มต้นมันแค่อยากออกนอกคอมฟอร์ตโซนแค่อยากชาเลนจ์ตัวเองแค่อยากทดลองเฮ้ยถ้ามี1 ล้าน follower จะเป็นยังไงอะไรเงี้ยแค่อยากรู้อยากเห็น
แล้วก็อยากที่จะทำอะไรก็ตามโดยที่มันไม่เบียดเบียนคนอื่นมันยากที่จะไม่ให้เบียดเบียนเลย 100% แต่ถ้าเรารู้ตัวว่าเราทำอะไรอยู่แล้วสิ่งที่ทำมันไม่ได้เบียดเบียนจริงเชื่อเถอะมันจะถูกกลั่นให้มันแทบจะไม่ไปเบียดเบียนใครเลยขยายจากโซเชียลมีเดียเนี่ยคือไอ้การที่มันโซเชียลมีเดียมันทำลายคนเยอะนะจริงๆแล้วครับแล้วก็มันสร้างคนเยอะด้วยเหมือนกันที่พูดมาคือหยินหยางอะไรอย่างเงี้ยมันคือความบาลานซ์มีกลางวันกลางคืนมันคือเรื่องสัจธรรมขวาบนหน้ามือหลังมือแต่สิ่งที่ผมมองถึงความเป็นหยินหยางกับเราคือผมมีความ mindset ที่ว่าทุกอย่างมันมีมากกว่า2ด้านเหรียญอย่างเงี้ยมันมีขอบกระดาษที่บางขนาดไหนก็มีขอบไอ้ขอบตรงนี้ถ้าเราไม่ระวังก็บาดมือถ้าเราใช้มันเป็นแล้วก็พับมันเปลี่ยนรูปทรงของสิ่งที่เราทำอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับเช่นเดียวกันพอเรามีหยินหยางเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของทีมงานมีเรื่องของสิ่งอื่นๆมีเรื่องของแฟนคลับมีเรื่องของใครก็ตามที่เราก็ต้องคำนึงถึงเขาด้วยในเรื่องที่ทำนั่นคือสิ่งที่เสริมมาจากตรงที่โปพูดนะครับทั้งสองคนสัมผัสความแตกต่างกันแบบนี้ได้ตั้งแต่แรกที่รู้จักกันเลยป่ะเพราะว่าเราสนใจแบบนี้คือเราไม่แน่ใจว่าไอ้ความแตกต่างกว่าที่มันจะมาเคลียร์กันว่าเฮ้ยเราแตกต่างกันนะแล้วเราก็อยู่กันแบบนี้ได้อะมันต้องผ่านช่วงการเข้ามารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องเหมือนกันอ่ะเพราะว่าเรากำลังจะทำงานเป็นพาร์ทเนอร์กันเราเฮ้ยเราต้องมารวมกันคลุกกันให้มันเหมือนกันก่อนหรือเปล่าในช่วงเวลาหนึ่งแล้วสักพักนึงเราก็คนพบว่าเฮ้ยเราแตกต่างกันหรือว่าเราแตกต่างกันมาตั้งแต่แรกคือส่วนตัวผมอ่ะพูดถึงตัวเองก่อนผมไม่ได้เชื่อเรื่องว่าทุกอย่างต้องเหมือนกันต้องตามเทรนด์ตลอดครับนึกออกไหมสิ่งที่เหมือนกันว่าระหว่างผมกับโปคือเรา2คนน่ะไม่ใช่ไม่เอาเทรนด์นะครับแต่ว่าไม่2คนจะไม่วิ่งตามเทรนด์โดยที่ไม่คิดหน้าคิดหลังสิ่งนี้คือสิ่งที่เหมือนกันแล้ววันแรกที่เจอกันมันก็จะ common interest เป็นธรรมชาติอ่ะมันจะคุยกันแต่ว่าแล้วคนก็จะบอกว่าเฮ้ย2คนนี้ต้องเหมือนกันไม่เหมือนกันแล้วผิดอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นธรรมชาตินะโหสังคมแต่วันนึงเราโกหกตัวเองไม่ได้โปก็ไม่ได้โกหกความรู้สึกตัวเองใช่แต่ความต้องการและวุฒิภาวะแล้วก็สิ่งที่มันเป็นธรรมชาติมันไม่ได้เบียดเบียนกันอ่ะมันไม่ได้เบียดเบียนทีมมันก็อยู่อย่างเงี้ยมันก็เริ่มชัดขึ้นตามกาลและเวลาถามสำหรับผมถามว่าชัดที่สุดเมื่อไหร่ก็คือตอนที่เริ่มถ่ายงานเริ่มถ่ายคินพอสชัดเยอะๆนี่แหละมันเริ่มไอโซเลตในเรื่องของวิธีการจัดการและเอ็กซ์เพรสออกไปแต่มันยังมีแน่นอนแหละว่าแฟนๆบางกลุ่มคนบางคนในทีมยังอยากให้ทุกต้องเหมือนกันใช่เราเข้าใจเราเลยถามไงแล้วไม่ใช่เหมือนกันแค่เรา2คนต้องเหมือนกันทั้งทีมเหมือนกันทั้งวงการมันมีนะครับซึ่งไม่ผิดแต่ในเส้นทางเดินหรือ mindset ในการทำงานของผมและโปไม่ได้เป็นอย่างนั้นแต่แรกถูกว่าเราคุยกันแต่แรกว่าอย่าไปเป็นเหมือนคนอื่นเลยมันไม่โตหรอกมาแรกๆเลยที่คุยกันใช่ครับเพราะถ้ามาให้แยกส่วนลึกลงไปเราไม่ได้หน้าตาดีกว่าใครเราไม่ได้รูปร่างดีกว่าใครครับเราแต่คอแข็งกว่าใครเห็นไหมดีนี่เบอร์หนึ่งกลับไปของดีของไทยของไทยก็สอบถามว่าเห็นไหมไม่ว่าจะไปที่ไหนบนโลกเขาไม่แพ้ใครเขาจะไม่แพ้ใครแล้วผู้คนก็จะกล่าวขานถึงคนไทยว่าคนไทยนี่มันเก่งจริงๆต่อให้ผมจะหลับไปถึงไหนแล้วเขาไม่แพ้ใครแล้วเขาจะมาเล่าเหตุการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างเข้าเรื่องหยอกคืออยากไปเป็นเหมือนใครเลยมันไม่โตหรอกใช่ไม่โตก็ถามว่าผมทำอะไรเป็นบ้างเอาจริงๆผมเพียงรักการแสดงแล้วผมใช้แค่ร่างกายผมเป็นเท่านั้นผมเล่นกีตาร์เป็นผมร้องเพลงไม่ค่อยคล่องงั้นสมมุติถ้าผมต้องไปทำเหมือนที่เขาทำกันมาว่าแบบเฮ้ยอยู่ต้องทำได้ทุกอย่างไม่ได้กูทำทุกอย่างไม่ได้กูทำได้ที่เท่าที่ทำได้คือไปลองทำได้ครับแต่จะให้เราไปไฮไลท์ตรงนั้นขึ้นมาเพอร์เฟกต์อ่ะไม่ได้ใช่1เราใจเราไม่ได้แล้วใช่2จุดแข็งเราไม่ได้ใช่ให้คนตัวสูงมากๆไปเล่นกีฬาที่ต้องแบบใช้ตัวเล็กๆโหเราได้เสียเปรียบตั้งแต่เริ่มแล้วถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ถ้าใจคนสูงคนนั้นมันไม่ชอบอ่ะมันจะให้แบบกูบังคับวิ่งลัดล้ออย่างนั้นมันไม่ได้หรอกมันเหมือนให้ปลามาปีนต้นไม้ให้ลิงไปว่ายน้ำมันก็คงไม่ใช่ไงแต่โอเคเราถนัดแบบไหนเราเป็นแบบไหนแล้วโอเคเราเดินไปด้วยกันสมมติว่าแบบพี่มายไปทางเนี่ยก็เป็นผู้บริหารของฝั่งดนตรีไปโปโฟกัสในแง่ของการแสดงเพราะโปร้องเพลงเล่นดนตรีเก่งไม่เท่าเขาอยู่แล้วแต่ว่าต่างคนคิดว่าเหมือนกันตรงที่เปิดใจ
ใช่ คือมันไม่100%หรอกที่ว่า โอ้ คนอยากให้เราทำแล้วเราปฏิเสธเลย ใช่ มันมีเยอะแล้ว ใช่ การทำเหล่านั้นหลายครั้งมันสร้างความสุขให้คนได้เจออะไรใหม่ๆกับเราด้วยในหลายๆครั้ง แต่ว่าใช่เราก็ต้องอย่าลืมว่าเราเป็นยังไง ใช่ อะไร เราเป็ ยั น งไง ใคร ดังนั้นการแตกต่างของโป555 กับไม้ กับไม้คอแข็ง กับไม้เขาแข็ง มันจะเหมือนหินและหยางที่วิ่ง ใช่ ลัดล้อกันไปก็ไม่แปลก คือบอกว่าทั้งทีมอะทั้งทีม Beyond Cloud เอาแค่ Beyond Cloud ก่อนมีทีมอะ อืม ทุกคนโตมาคนละแบบ อืม แต่เรามีเป้าหมายเดียวกัน อืม คือเป้าหมายเดียวกันใช่ งั้นระหว่างทางใครจะเป็นไงเรื่องของยูแต่ขอแค่มีเป้าหมายเดียวกัน อืม แล้วคือตอนนี้มันก็แบบว่าคือโชคดีที่บริษัท Beyond Cloud จะโตขึ้น มันก็เลยมีการจัดระเบียบทั้งแบบทีมงานและนักแสดงในองค์กรอย่างเงี้ย อืม แต่ใดๆก็ตามก็คือการที่จัดระเบียบเนี่ยมันไม่ได้จัดการคนที่แตกต่างออกนะแต่จัดการคนที่มีเป้าหมายเดียวกันหรือเปล่า อืม ตรงนั้นแหละคือบอกว่ามันคือแก่นสำคัญ put the right man on the right job อือฮึ concept basic เลยครับ ใช่ เพราะถ้าคิดภาพนะถ้าโปรไปบริหารฝั่งมิวสิกอะเจ๊งแต่คิดแล้วอืมคือนั่นหมายความว่าคือ โอเค ขอมีเป้าหมายเดียวกันว่า อือฮึ อยากทำอะไร อืม เพื่ออะไร แล้วใครได้อะไร ในพูดเรื่องดนตรีแล้วแยกออกมา ผมเคยได้ยินสัมภาษณ์ของวง ETC ย้อนกลับไปเมื่อเกือบ10 ปีที่แล้วเขาถามวงว่าทุกคนชอบเหมือนกันไหมผมได้ยินพี่หนึ่งมั้ง ETC เขาบอกว่าไม่ถ้าจำไม่ผิดนะครับบอกว่าไม่เหมือนกัน แล้วมันเป็นข้อดีด้วย เพราะว่ามันคือมีหูหลายหูในการฟัง ถ้าทุกคนฟังเหมือนกันมันก็จะชนกับ reference หรือสิ่งที่เป็นงาน artwork แบบเดียวกันเสมอจนไม่เกิดอะไรใหม่ๆนึกออกใช่ไหมครับ ใช่ การได้เห็น mindset พวกนี้จากคนอื่น ใช่ จากโปรจากใครก็ตามรวมถึงการได้คุยกับตัวเองมันเป็นสิ่งที่ผมว่าก็ดีนะ ความแตกต่างไม่ใช่เรื่องผิด อืม แต่การยอมรับในความแตกต่างได้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ควรจะท อืม ำครับ คือมันคือจริงๆไอ้ Apple 55เนี่ยเป็นประเด็นมากนะหลายคนในองค์กรก็ไม่ได้เห็นด้วยนะเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันจะเวิร์กเหรอแต่สุดท้ายคือมันก็จะมีคนที่เขารู้สึกว่าปล่อยเขาเป็นตัวเขาไปเถอะเพราะ Apple 5ก็จะมีคนเดียว ต่อให้มันจะบ้าจะบอหรืออะไรก็ตามอ่ะแต่มันจะมีคนเดียวหรือต่อให้มายจะเป็นไงก็ตามมายจะมีคนเดียวแล้วมันจะไม่ได้เกิดการแข่งขันแล้ว รู้ไหมมันจะมีอวตาร5เพิ่มมาเป็นตัวที่4เชื่อผมมันต้องมีอะไร วงเล็บนะครับอโป5 ตัว มันต้องโผล่มา4ตัว5ตัวนี้แน่นอน 5 3 ตัวครับผม จริงๆเชื่อปะผมเชื่อไหมว่าตอนนี้มีแล้ว4ตัว5 ตัว แค่นี้ก็มีแล้ว3 ตัวมันไม่พอด้วยไงมันน้อย ก็จะผมว่ามันจำง่ายไง จำง่าย มุกนี้เป็น8 ตัวเงี้ยโอเคขำยาวจริงจะลืม แท็กไม่ถูกนะครับ โอเค ขอบคุณมากๆเลยครับเห็นภาพเมื่อกี้เห็นอย่างนึงคือ อย่างน้อยที่สุดก็เป้าหมายเหมือนกัน เปิดใจเหมือนกันส่วนดีเทลที่เหลือ มันแตกต่างกันได้ ใช่ เป็น ครับ เห็นละอย่างเท่านั้นเลยนะครับขอบคุณมากๆครับสุดท้ายของรายการครับแขกรับเชิญฝาก3เรื่องครับถึงคนที่อายุยังไม่ถึง30 ปี อาจจะดูเรื่องพวกนี้ไว้หน่อยนะเพราะว่าในวันหนึ่งสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นกับมายและอโปมาแล้ว ครับ 3เรื่องครับ ข้อแรกให้ฝากนะครับผมให้ดื่มแอลกอฮอล์ในวันที่บรรลุนิติภาวะเลยนะครับผมแล้วสามารถจัดการตัวเองได้ไม่ไปเดือดร้อนใครและที่สำคัญ enjoy ทุกโมเมนต์ในชีวิต อันนี้คือ3ข้อแล้วยัง ยัง แต่ข้อเดียว เอาก็คิดสิบางคนเขากินแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขา ต้องกินเท่านั้นติดใช่ไหมไม่กินแล้วไม่ได้ ใช่ เข้าใจ หรือว่า ไม่ เขา ถูก กินแล้วมันจะพาเขาไปที่ไหนสักที่หนึ่งแบบไป ไม่ โมเมนต์ ได้ อะไรก็ตามเนี้ยไม่ใช่ แต่ถ้ากินแล้วแบบเฮ้ยยูต้อง enjoy ยูต้องรักตัวเองรักคนอื่นรักคนรอบตัว ครับ ดื่มในวันที่เหมาะสม และเมื่อดื่ม enjoy กับมัน ใช่ ขอบคุณมากครับ ยังเสริมอยู่ไหมฮะเสริมไหม ก็เสริมว่าก็ขอให้มันไม่ผิดกฎหมายครับ ใช่ เพราะว่าแฟนๆเราเป็นต้นที่ดูอยู่มีหลายประเทศบางประเทศ เชิญได้เลย ผิดกฎหมายก็ต้องไม่ดื่มต่อให้อายุเท่าไหร่ โอเคดี คือ รับ มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรของที่สร้างความสุข แต่ความสุขไม่ได้เกิดจากของชิ้นเดียวเนอะมันสามารถเกิดจากอย่างอื่นได้ครับ ขอบคุณครับ ทางเราตัดข้อนี้ออกไปเลยไหม ไม่ได้ครับ ข้อนี้ต้อง กฎหมายสำคัญ โอเคข้อที่1อย่าเพิ่งรีบดื่มถ้าดื่ม enjoy กับมันให้เต็มที่และอย่าผิดกฎหมายครับข้อที่2หมายว่าไงดีครับ ผมรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนเปิดใจกันจริงๆแล้วปีกว่าที่แล้วเราคุยกันก็
มีการไฮไลท์เรื่องนี้ มีมากๆเลยครับ ตอนนั้นพูดว่าขอให้เปิดใจไม่งั้นมันจะเกิดขึ้นใต้น้ำบางอย่าง มันก็คือคล้ายๆกันกับตอนนั้นถึงตอนนี้ที่บอกทุกคนอยู่ครับว่า การที่เราเปิดใจจริงๆมันดีกับตัวเราดีกับคนข้างๆเรา และดีกับองค์กรของเรา คือโลกโซเชียลมีเดียมันทำให้คนสมาธิสั้นขึ้นทำให้เห็นอะไรที่มัน achieve ง่ายขึ้นล้มเหลวง่ายทุกอย่างมันเร็วไปหมดเหมือนจะเปิดใจแต่สักพักหนึ่งมันยังไม่ได้ทบทวนเลยครับหรือยังไม่ได้แบบกลั่นกรองเลยว่าใช่หรือเปล่าแล้วก็เปลี่ยนไปเจอเทรนด์ใหม่ๆแล้วเนี่ยการไม่เปิดใจจริงๆมันอาจจะทำให้ตัวของคนที่ไม่ได้เปิดใจอ่ะขาดแก่นนะครับในมุมผม โอเค ครับ ตอนนี้มา2แล้วครับข้อที่1คืออย่าเพิ่งรีบดื่มข้อ2เปิดใจครับข้อที่3คืออะไรดีครับ ข้อที่3คือรักตัวเอง รักตัวเอง ก่อนเพราะเมื่อรักตัวเองมันเริ่มจากข้างในใช่ไหมพอมันรักตัวเองจากภายในเสร็จปั๊บมันเริ่มรักร่างกายตัวเองเริ่มรักร่างกายตัวเองเสร็จมันเริ่มรักคนรอบตัวที่เขารักเราแล้วเรารักเขาไปเรื่อยๆจนถึงชาวบ้านสังคมโลกเนี่ยแล้วมันจะออกไปเรื่อยๆคือถ้าเรารักตัวเองไม่เป็นเราจะไม่เข้าใจการรักคนอื่น อันนี้น่าสนใจมากเพราะว่าช่วงแรกๆของรายการอโปจะพูดเอาไว้ว่าจะคิดถึงคนอื่นก่อนเวลาจะทำอะไรใช่ป่ะเพราะฉะนั้นการตอบว่ารักตัวเองก่อนหมายความว่าไอ้การที่ทำเพื่อคนอื่นมันเกิดจากการรักตัวเองของเราเหมือนกันเราจะมีความสุขเมื่อเราได้ทำสิ่งเหล่านั้นนี่คือการรักตัวเองของเราและพี่เซนนำมาโอเคข้อ4ครับข้อที่2ของไมค์ข้อที่4ของรายการที่นึกออกเวลานี้ก็คือการให้เกียรติและการให้เวลาโอเคมันมาพร้อมกันการให้เกียรติมันก็ทั้งตัวเองทั้งคนอื่นนะครับคนเราจะอยู่ร่วมกันในสังคมได้ระยะยาว last long ไม่ใช่แค่มาแบบเทคแล้วไปเนี่ยสุดท้ายมันต้องมีการให้เกียรติกันจริงๆผมว่าเรื่องนี้สำคัญนะครับเพราะว่าผมเห็นบริบทของคนที่อยู่ด้วยกันได้ระยะยาวเนี่ยมันคือการที่เอาใจเขามาใส่ใจเราคือไม่ต้องขนาดแบบโอ้เกรงจนไม่แบบกล้าทำอะไรหรือว่าอะไรนะแต่มันคือการให้เกียรติมันจะมีเส้นตรงกลางอยู่แล้วแหละกับเรื่องเวลาเหมือนกันครับเรื่องเวลาเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับคนก่อน30ผมเป็นคนหนึ่งที่ใช้เวลาสเปะสปะมากแต่โชคดีที่ผมเทิร์นกลับมาได้ ในมุมผมนะเพราะมันเกิดซีนาริโอที่สำคัญในชีวิตบางอย่างแต่ผมใช้เวลาได้เหี้ยมากพูดแบบภาษานี้เลยเพราะมันแย่มากจริงๆแต่พอเทิร์นกลับมาผมก็ใช้เวลาได้คุ้มค่ามากจริงๆในช่วง24-25ขึ้นมาถ้าเปรียบเหมือนรูปนะเปรียบเทียบให้ตัวเองแอบสแตรกมากๆต่ำ25-24ลงไปแต่25ขึ้นไปมันจะเป็นภาพที่มีความคมมีตัดขอบมีแสงและเงาที่ชัดเจนแต่ไม่ใช่ว่าไอ้ abstract จะไม่ดีเพราะถ้าเรามองย้อนกลับไปเราจะเห็นว่าไอ้เส้นที่มันทึบเพราะอะไรมันอ่อนมันสเปะไปด้านนี้เพราะอะไรมันคือบทเรียนของเราแต่ที่ผมพูดเรื่องนี้เพราะว่าถ้าบางคนไม่รู้เลยอ่ะซึ่งมันมีนะเพื่อนผมเองก็ตามที่อายุ32เนี่ยโอ้โหชีวิตตอน30แล้วเนี่ยโอกาสในชีวิตมันลดลงใช่ด้วยมาตรฐานของสังคมและด้วยสุขภาพของเราเองครับให้เกียรติและให้เวลาเป็นข้อที่4ครับข้อที่3ของอโปข้อที่5ของรายการครับเชื่อในตัวเองเชื่อในตัวเองและเรียนรู้และ enjoy กับชีวิตเหมือนเดิมครับแล้วก็วนกลับมาที่เราได้ทำอะไรไปให้ใครแล้วบ้างสำคัญเหมือนกันโอเคยูอาจจะเลือกสิ่งนี้เพราะยูอยากทำแต่คำถามคือยูได้ให้อะไรกับโลกบ้างอันนี้มันคือเทรนด์เลยนะมันคือเทรนด์ของทุกวันนี้แบบยูได้ให้อะไรกับโลกบ้างสมมติยูกินสิ่งนี้เฮ้ยมันส่งผลต่อโลกไหมอะไรเงี้ยคือมันเป็นงั้นแหละว่าวันนี้ยูทำอะไรให้กับคนอื่นแล้วบ้างนอกจากแค่ตัวเองอาจจะหาเงินหาทองหรือทำอะไรที่ยูอยากทำแต่ยูได้ให้อะไรใครแล้วบ้างโอเคครับขอเสริมนิดนึงได้เลยครับแล้วโปรแล้วก็ย้อนมาว่าแบบเชื่อในตัวเองอ่ะคือหมายความว่าเชื่อตัวเองใช่สมมติอยากออกจากงานลองถามตัวเองดูว่าอยากออกจากงานเพราะแค่ยูอยากออกหรือเพราะว่ายูเป็นคนไม่มั่นคงคือไอ้พวกนี้มันคือก้อนเดียวหมดเลยประมาณนี้ครับขอบคุณครับเชื่อในตัวเองแล้วก็อย่าลืมคิดถึงว่าเราทำอะไรกับโลกนี้ในบ้างใช่ขอบคุณครับข้อที่6ครับไมค์ข้อที่3ของไมค์ข้อที่6ของรายการอันที่3ผมก็
คิดเหมือนที่โปบอกอะว่ามันสำคัญในก่อนวัย30คือการสร้าง ผมใช้คำว่าการสร้างเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติแน่ๆว่าพอ30บวกแล้วเนี่ยโอ้โหมันปฏิเสธไม่ได้ว่าบริบทกับสังคมที่เข้ามาหาเราอ่ะมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งกับตอน20สุขภาพร่างกายที่ออกไปมันก็เปลี่ยนไปครับดังนั้นการสร้างอะไรที่คุณอยากจะสร้างทั้งให้ตัวเองและให้ใครก็ตามที่คุณแคร์หรือสังคมเนี่ยต้องคิดต้องมีการวางแผนที่ดีดังนั้นการสร้างสำคัญครับมันพอมันถึง30จริงๆมันไม่เหมือนเดิมจริงนะครับใช่สุขภาพไม่เหมือนเดิมจริงๆนะเอาคืนไม่ได้ด้วยมันไม่เหมือนเดิมจริงแล้วก็เรื่องโอกาสทางสังคมน้อยลงกับหลายๆคนมันจะเป็นธรรมชาติบางคนอยากเป็นดารานักแสดงสมมุตินะครับพอเข้าเลข3แล้วทั้งที่เขาถ้าไม่บอกอายุเขาดูไม่เหมือนหรือเขาอาจจะดีกว่าที่ expect อะไรก็ตามแต่พอบอกเลข3ปุ๊บมันจะถูกอะไรบางอย่างถูก judge นะหรือในบางวงการก็จะถูก judge ดังนั้นคนที่ต่ำกว่า30ถ้ามีโอกาสรีบสร้างอะไรที่อยากสร้างมันง่ายกว่ามันเหมือนอาจจะเคยได้ยินไหมว่าพอจะเข้ามหาลัยอ่ะคนจะบอกว่าให้ปี1ให้มึงรีบตั้งใจเรียนให้น้องรีบตั้งใจเรียนแต่มันจะง่ายตอนเนี่ยผมไม่เชื่อตอนนั้นปี1ปี2ผมโดดเละเทะโหมาปี3ผมเก็ตเลยว่าแบบเพราะอะไรเพราะว่าความอินเทนส์ของชีวิตความถูกคาดหวังอะไรนี่ต่ำยิ่งอายุเยอะขึ้นมันถูกมากขึ้นด้วยธรรมชาติอ่ะมันไปเปลี่ยนเขาไม่ได้แล้วพอมาตั้งใจเรียนต้องเอาตัวรอดตอนปี3ปี4นี่โอ้โหครับเลยฝากเรื่องนี้เข้าใจคล้ายๆกันมาโอเคขอบคุณมากนะครับสรุปเร็วๆก็คืออย่าเพิ่งรีบดื่มแต่ถ้าถึงเวลาดูแลตัวเองได้ enjoy กับชีวิตให้เต็มที่นะครับเปิดใจรักตัวเองให้เกียรติให้เวลาเชื่อในตัวเองทำในสิ่งที่เชื่อตอบคำถามว่ามันสร้างอะไรให้สิ่งใดไว้บ้างนะครับแล้วก็ถ้ามีเวลารีบสร้างอะไรไว้ก่อนเพราะว่าหลังจากนี้มันสร้างยากกว่าเดิมยากครับขอบคุณมากๆเลยครับทั้ง2คนสุดท้ายครับฝากช่องทางการติดตามแล้วก็ผลงานใหม่ไม่ใช่ผลงานใหม่ต้องเรียกว่าผลงานแมนสวงเนอะที่กลับมาลงสตรีมมิ่งอีกรอบนึงเชิญได้เลยครับของโปครับ Apple 55ครับผมไม่อยากให้ฝากเลยว่ะ Instagram อย่างเดียวนะ53ตัวถ้าแบบมีใครแอดมา4ตัวอะไรเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่คืออย่างนี้เชิญเลยนะครับคือหนังเรื่องแมนสวงอ่ะตอนนี้เขาสตรีมมิ่งแล้วใน Netflix โปเชื่อว่ามันจะเป็นเรื่องนึงที่จุดประกายคนทั่วโลกว่าเฮ้ยสิ่งดีๆงานของคนไทยที่รู้จักคือรอยยิ้มอาหารแต่ณวันนี้เราพูดถึงศิลปะและความสวยงามที่อยู่ในเมืองไทยอ่ะมันสอดแทรกไว้ในหนังเรื่องนี้แล้วโดยเฉพาะการรำที่มันอยู่กับคนไทยอ่ะมานานมากๆแล้วแบบว่าคือคนกลุ่มนี้ที่เขารำได้อย่างสวยงามเขาฝึกมาทั้งชีวิตแต่ว่าต้นทุนเขาต่ำมากๆหรือว่าสิ่งที่เขาได้รับอ่ะมันต่ำมากเลยจริงงั้นคือมันเหมือนแบบคือแค่ทุกคนดูอ่ะมันก็เป็นการส่งเสริมแล้วอ่ะคือแบบเพราะว่าทีมงานหรือทุกคนอ่ะหรือครูสอนรำหรือใครก็ตามทั้งหมดในแมนสวงเขาก็จะภูมิใจแล้วเขารู้สึกว่าโอเคมันมีคนให้ความสนใจเขาแล้วมันเหมือนแบบเขาได้รับความรักความหวังดีความเมตตาการใส่ใจเนี่ยแล้วทุกคนก็จะมีพลังในการใช้ชีวิตมากขึ้นเนี่ยคือหนึ่งในสิ่งที่คำถามว่าเราได้ทำอะไรให้ใครแล้วบ้างเนี่ยถ้าเกิดว่าดูแมนสวงก็คือเราได้ทำอะไรให้กับทีมงานแมนสวงหรือทุกคนที่เขาอยู่กับสิ่งนี้มานานมากครับไม่ครับเชียบฝากอะไรก็ได้ที่อยากฝากเลยครับฝากตัวเองฝากผลงานฝากอะไรก็ได้เลยอย่างแรกช่องทางการติดตามก็มีของผมและทางทีมครับเข้าไปของผมก่อนคนเดียวก็ได้แล้วค่อยไปหาต่อแล้วก็ผมชื่อว่าไมค์ภาคภูมินะครับเดี๋ยวเขาขึ้นให้แหละแล้วของทีมชื่อว่าขึ้นได้ Beyond Cloud มันเปลี่ยนอะไรบ้างวะ Beyond Cloud 5ไม่ใช่ฝากผิดเพื่อเปลี่ยนไงเดี๋ยวกลับไปดูเป็น5หมดแล้วเหรอคือจะ Beyond Cloud ในทุกช่องทางใช่กันจริงๆมันจะมีทั้งของ Beyond Cloud มีทั้ง Twitter TikTok YouTube Instagram แล้วก็ Facebook Page มีทุกช่องทางเลยจริงๆเราเซิร์ชในอินเทอร์เน็ตได้ครับแต่ของผมก็คือ My ภาคภูมิมีเหมือนกันช่องทางแล้วก็อยากจะฝากทาง Beyond Cloud Music ด้วยที่มากกว่าทางเพิ่มเติมจากทางแมนสวงคือแมนสวงจะเป็นในพาร์ทของการแสดงที่เราขับเคลื่อนแล้วก็
เอาความสวยงามอะไรต่างๆ มาบวกกับจินตนาการของทีมงาน แล้วก็สร้างเป็นงานออกไปให้ทุกคนได้ดูนะครับและในส่วนของ Beyond Cloud Music ก็เป็นพาร์ทที่คนที่ชอบในดนตรีในเสียงเพลง อยากจะทำงานเพลงเพื่อเซิร์ฟคนฟังในวงการเพลง และอีกขาหนึ่งก็คือแฟนคลับที่อยากเห็นศิลปินในค่ายคือเราไม่ได้ทำค่ายนี้มาเพื่อเสิร์ฟศิลปินในค่ายนึกออกไหมครับแต่เราทำมาเพื่อสร้างงานดีๆเหมือนกันแต่มันก็คงเทคไทม์ประมาณนึงก็ฝากด้วยมีโอกาสจะในรูปแบบไหนก็ตามก็กำลังทำอยู่ครับแล้วก็แน่นอนมันจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆอีกเยอะมาก2024 2567เนี้ยทั้งของโปรเดี่ยวเองใช่ทั้งของผมเดี่ยวเองก็เดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวด้วยก็ฝากด้วยนะครับของโบมีผลงานการแสดงแล้วก็มีผลงานอื่นๆที่ดีใจมากที่ไม่มีโอกาสทำร่วมกับแบบเมืองและประเทศต่างๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันมีโปรเจกต์อีกเยอะมากที่ทั้งเกี่ยวและไม่เกี่ยวกับ My Apo ของ Beyond Cloud ก็อยากจะฝากทุกโปรเจกต์ไว้ด้วยเราตั้งใจทำสุดความสามารถเท่าที่แบบ material ของทีมแล้วก็ connection ของทีมจะมีจริงๆครับฝากด้วยครับในปี 2024 จะเป็นปีที่จุดๆๆสำหรับ My และ Apo เติมคำให้เรานิดนึงครับ2024 เป็นปีที่ตื่นตาตื่นใจที่สุดของเรานะครับสำหรับผมปี 2024 เป็นปีที่คือผมอ่ะเรียกว่าเป็นปีที่สุขสงบแต่จริงๆแล้วผมว่าน่าจะเป็นปีที่ปังทำไมถึงพูดคำนี้เพราะว่าผมได้ทำอะไรที่มันแบบมันปังในความรู้สึกผมมากอะที่แบบโหเราได้แบบ challenge ตัวเองพอการ challenge มันรู้สึกปังอะเพราะแบบเฮ้ยถ้าเราทำมันไปได้แปลว่าเราชนะตัวเองปังเนี่ยแหละความหมายตื่นตาตื่นใจและปังปี 2024 ขอบคุณมากๆครับมาโปขอบคุณมากๆยินดีที่ได้พบกันอีกรอบครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ